สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ติดตามเรื่องของการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับแต่บุคคลที่มานั่งอยู่ตรงข้ามของผมวันนี้ผมต้องเรียนตามตรงนะครับรอมา5 ปีฮะสำหรับถกไม่เถียงที่จะได้รับเกียรติจากคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติอะไรนะก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะช่วยกันโหวตด้วยนะตอนนี้ใน YouTube ของเรานะเรามีคำถามด้วยนะครับเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่คุณผู้ชมเลยนะครับแต่ผมมีหน้าที่ถามคุณชูวิทย์หลังจากที่คุณธนาธรมาออกรายการของผมคุณชูวิทย์โพสต์2 โพสต์หลังจากที่คุณธนาธรมาออกปุ๊บ3 ทุ่มกว่าคุณชูวิทย์โพสต์ทันทีเขียนคำว่าเลอะเทอะผมดูรายการคุณทิน ครับ ที่คุณบอกคุณรอ5 ปีเนี่ยคุณไม่ได้เชิญผมเชิญแต่จริงๆแล้วเนี่ยธนาธรพูดอย่างไรเนี่ยมันไม่กระจ่างหรอกครับมันเบลอผมจะค่อยๆไล่เรียงให้คุณฟังว่าธนาธรพูดอย่างไรเริ่มต้นก่อนเลยธนาธรบอกว่าขอโทษแล้วขอโทษที่ไปเซ็น MOA ไปจัดปิกนิกพูดว่าขอโทษแต่คุณไปเปิดดูได้เลยธนาธรไม่ได้พูดว่าขอโทษประชาชนที่ไปโหวตให้คุณอนุทินแต่ขอโทษที่ทำรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จคนละประเด็นขอโทษคนละประเด็นคือคนละอย่างกันเลยทีนี้เวลาไปดีเบตธนาธรก็พูดของตัวเองบอกเอาพูดแล้วนะก็ขอโทษแล้วไงคุณทินสมมุติว่าคุณไปรักผู้หญิงคนนี้คุณทุ่มเทคุณศรัทธารักแล้วผู้หญิงคนนี้เขาหักหลังคุณไปอยู่กับคนอื่นคุณคิดว่าคำขอโทษเนี่ยมันผ่านไปได้ไหมนี่คือศรัทธาของประชาชนคำว่าศรัทธาคือการโหวตให้ประชาชนมีโอกาสโหวตอยู่ครั้งเดียวก็ต้องบอกคุณธนาธรว่าผมเนี่ยไม่ได้เกลียดอะไรคุณธนาธรเป็นส่วนตัวแต่คุณธนาธรเนี่ยเป็นนักการเมือง100%แล้วผมพูดได้ฮะคุณไม่ได้ขอโทษคุณขอโทษว่าคุณแก้รัฐธรรมนูญคุณไปคุยกับคุณอนุทินคุณไปคนเดียวแล้วคุณบอกว่าในพรรคนี้ทุกคนเท่าเทียมกันทำไมคุณไม่พกคุณวิโรจน์ไปทำไมคุณไม่พกโรมไปและการไปคุยกับคุณอนุทินเนี่ยทำไมผลลัพธ์มันถึงออกมาแบบนี้การที่คุณได้ไปร่วมรัฐบาลเนี่ยไปแสดงฝีมือเนี่ยมันไม่ใช่4 เดือนนะครับมัน2 ปีนะที่เหลืออยู่มันไม่ดีกว่าเหรอในการที่คุณจะได้กลับมาแต่คุณเลือกวิธีนี้คุณบอกว่าคุณทำการเมืองแบบซื่อๆไม่หักหลังใครผมก็งงเหมือนกันว่าคุณจะต้องไปหักหลังใครความซื่อกับการหักหลังนี่มันต่างกันนะครับคุณซื่อผมถามคุณทินคุณทินครับคุณธนาธรนี่แกทำธุรกิจไหมทำธุรกิจบริษัทแกใหญ่โตรายได้แกบอก2-3 พันล้าน4-5 พันล้านเวลาคุณไปทำธุรกิจคู่สัญญาคุณเนี่ยคุณซื่อโอเคไหมแล้วคุณก็บอกคู่สัญญาคุณไม่ต้องเซ็นสัญญาอะไรมากหรอกเอา5 ข้อง่ายๆเนี่ย MOA เนี่ย5 ข้อง่ายๆนะแล้วก็เดี๋ยวก็ส่งของกันไม่มีปัญหามันไม่ได้เกี่ยวกับการหักหลังมันเกี่ยวกับการปกป้องผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายดังนั้นสิ่งที่คุณธนาธรพูดเนี่ยล้วนเป็นเท็จแต่ความเป็นเท็จของคุณธนาธรเนี่ยเก่งตรงไหนรู้ไหมยังไงครับเก่งตรงที่เอาความดีมาบังผมเป็นคนซื่อผมไม่อยากจะหักหลังใครผมก็ทำงานมือแบบนี้ไงการทำเงินเหมือนถ้าให้ผมไปทำแบบอื่นเนี่ยผมไม่ทำนี่คุณชูวิทย์กำลังจะบอกเขาเป็นอย่างนั้นไม่กลัวเขาฟ้องเหรอฮะคืออย่างนี้การวิพากษ์วิจารณ์ธนาธรเนี่ยเพราะธนาธรเป็นตัวแทนตัวจริงของพรรคประชาชนเอาอย่างนี้คุณชูวิทย์ตัวแทนตัวจริงเดี๋ยวผมไล่เรียงทีละประเด็นนะแต่ผมขอเริ่มต้นนี้ก่อนผมเข้าใจได้เลยวันนี้เหมือนคุณกำลังพุ่งเป้าไปที่คุณธนาธรเป็นหลักเลยเหรอฮะคุณใช่ผมไปพุ่งกับโรมเหรอไปพุ่งกับไอ้เหรอไปพุ่งกับวิโรจน์เหรอพรรคประชาชนเนี่ยพรรคประชาชนมีใครอ่ะเอาคุณบอกผมสิผมยังไม่เห็นใครเลยวันทั้งวันก็เห็นไอ้วันทั้งวันก็เห็นวิโรจน์วันทั้งวันเห็นโรมอีก147 คนมันไปไหนคุณเห็นใครบ้างในพรรคประชาชนปิยบุตรนี่คือพรรคประชาชนที่จะเป็นสถาบันที่บอกว่าจะทำอนาคตให้ลูกหลานน้ำตาคลอนะอย่างนี้เหรอผมยังไม่เห็นใครเลยก็คุณให้ผมไปคุยใครพวกนั้นเป็นเด็กๆพวกนั้นเขาไฟแรงจะไปเถียงเขาทำไมวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเขาอยู่แล้วมันไม่ใช่วันของผมอยู่แล้ววันของผมมันจบไปแล้ววันหนึ่งเป็นวันของพวกเขาของวิโรจน์ของโรมของไอซ์แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณธนาธรเนี่ยพยายามจะเอาค
ความซื่อมาบังความลื่นของตัวเอง โอเคไอความซื่อมาบังความลื่นคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งโพสต์ซึ่งโพสต์มาล่าสุด ครับ ช่วงบ่ายนะเดี๋ยวเราจะได้ขยี้ขยายกัน แต่ขอไปที่ประเด็นแรกตรงนี้นะฮะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคุณธนาธรมาในรายการ ครับ และก็ผมเปิดคลิปของคุณชูวิทย์ ครับ นะบอกว่าเนี่ยคุณธนาธรบินเดี่ยวไปเจอคุณทักษิณบ้างแหละ ครับ นะไปเจอคุณ ครั อบ นุทินไปคุย ครับ เดี่ยวโดยที่ ครับ ไม่มีคนอื่นอ่ะ ครับ คำตอบที่คุณธนาธรสวนกลับมาทันควันก็คือเลอะเทอะ ครับ เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนก่อนครับ ครับ แล้วผมก็ไม่รู้ไงว่าการที่คุณไปคุยคนเดียวเนี่ยมันเป็นวิธีการเมืองใหม่หรือเปล่า เพราะวันนี้คุณพูดแต่มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ อันนี้มันหนักกว่าผมเยอะ อ่ะข้อเท็จจริงคืออะไรฮะ เลอะเทอะ โอ้โหใช้คำนี้เลยเหรอเลอะเทอะเลยเหรอ นะครับเรียนคุณทินอย่างนี้นะครับ อ่ะ คืออย่างที่ผมบอกแล้วนะค ครั รับบ ว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยนะครับมันทำงานกันเป็นทีมนะครับดังนั้นที่นี่ไม่มีใครเป็นผู้นำเดี่ยว อ่ะหลังจากนั้นประมาณ3 ทุ่มคุณก็ได้โพสต์นะฮะบางช่วงบางตอนบอกว่า ตราบใดที่ธนาธรยังเลอะเทอะอยู่อย่างนี้พักส้มยากที่จะได้เป็นรัฐบาล เพราะต้องตามใจความเลอะเทอะของเจ้าของพักอยู่ร่ำไป นี่หากธนาธรหยุดเลอะเทอะ และอยู่กับความเป็นจริงบ้าง ไม่ตบโต๊ะแบบเสียใหญ่ร้องเอาแต่ใจตัวเอง จนอารมณ์แปรปรวนขึ้นลงนี่คือตามโพสต์ของคุณชูวิทย์บางช่วงบางตอนนะฮะและคุณทิ้งท้ายบอกว่า ผมไม่ได้ด่านะครับ หวังดีถึงน้องๆพักส้มทั้งนั้น ยกเว้นเจ้าของพักคนเดียว อันนี้คือหวังดีเหรอฮะคุณชูวิทย์ คุณทิน ตีคุณธนาธร คุณทิน อ่ะ ธนาธรพูดเมื่อกี้เนี่ยคุณได้ยินไหม ผมบอกว่าคุณไปเจรจากับทักษิณที่ฮ่องกง คุณไปเจรจาเรื่องการจัดรัฐบาลที่ล้มเหลว คุณไปเจรจาได้ยังไง ในเมื่อคุณไม่มีสิทธิ์นี่คุณบอกทุกคนเท่าเทียมกัน คุณตำแหน่งอะไรเหรอ คุณเป็นหัวหน้าพักหรือเปล่า พิธาก็เป็นทำไมพิธาไม่ไปแล้วทำไมไม่ไปกันเป็นหมู่คณะ ครับ ทำไมคุณไม่ประกาศให้ประชาชนทราบล่ะว่าคุณจะไปคุยกับคุณทักษิณคุณหลบไปทำไม แต่เขาไม่พูดอย่างนั้นเขาบอกโอ้มันเป็นเรื่องธรรมดาในสภามันจะต้องคือเฉไปในเรื่องสภาเป็นนักการเมืองมันต้องคุยกันเรื่องงบประมาณเรื่องนู้นเรื่องนี้ คุณฟังได้เลย ฟังในสิ่งที่เขาพูดกับคุณเนี่ยนั่นมันไม่ใช่ คุณธนาธรอยู่ในสภาแค่ชั่วโมงเดียว ครับ แล้วโดนออกใช่ไหมโค้งประธาน แล้วเขาบอกไม่ให้พูด คุณธนาธรไม่ได้เข้าสภา คุณธนาธรเข้าไป15 นาที แต่ผมกำลังพูดถึงดีลลับ ซึ่งคุณเป็นตัวแทนของใครไม่รู้ คุณไปหาคุณทักษิณแต่คุณทินคุณอาจจะบอกว่า ผมพูดเรื่องเก่า คุณเห็นส้มในมือผมเดี๋ยวผมจะบีบเลยเนี่ย มันก็จะเละ ฮะ ผมจะค่อยๆบีบ ค่อยๆบีบ ค่อยๆนวดนี่ ค่อยๆนวดไปอย่างนี้ ฮะ ต่อมาคุณธนาธรใช่ไหมที่คุณไปคุยกับอนุทิน คุณไปคุยกับอนุทิน คุณก็ไปคนเดียวอีก มีใครไปกับคุณไม่มี แล้วคุณบอกว่าทุกคนเท่าเทียมกัน มันเท่าเทียมกันตรงไหน ธนาธรเป็นในทุนพักไหมถ้าไม่เป็นเหรอแล้วคุณให้กู้ไปได้ไง191 ล้านเมื่อปี62ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์คุณว่าเป็นการบริจาคเงินแฝงแล้วคุณไม่ใช่นายทุนยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันตรงข้ามกับสิ่งที่คุณทำแล้วผมเนี่ยก็รักคุณศรัทธาคุณตั้งแต่ปี62ไงก็บอกว่าผมเลือกแต่ปี62ไงอนาคตใหม่ คุณชัดเจนตั้งแต่ตอนนั้น 66ผมไปยกมือพิธา MOU ใช่ไหมเป็นผมไหมเป็นผมแล้วใครกล้าทำอย่างนั้น ผมกล้าทำแต่วันนี้ผมเสียศรัทธาคุณไป เพราะคุณเอาศรัทธาผมไปเนี่ยแล้วคุณไปปู้ยี่ปูยำผมถามว่าคุณหักหลัง คุณบอกคุณไม่หักหลัง หักหลังคนแรกเลยคือหักหลังประชาชน นี่คือสิ่งที่นายธนาธรทำคุณหักหลังประชาชน14 ล้านเสียงที่เลือกคุณโดยเอาคะแนนนั้นนะไปยกให้กับพรรคน้ำเงิน แต่เขามีเหตุและผลในการที่จะไปยกให้กับพรรคน้ำเงินณตอนนั้น ผมถามคุณธนาธรเช่นเดียวกันว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยประชาชนที่โหวตให้กับคุณเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำไมไปทำอย่างนั้น หมายถึงพรรคประชาชนนะฮะพรรคประชาชนก็ให้เหตุและผลว่าทำไมจำเป็นจะต้องทำเพราะเป็นพรรคเดียวที่กุมอำนาจในการที่จะสามารถแก้รัฐธรรมนูญได้ไงฮะคุณชูวิทย์จะตอบคำถามนี้ไง คุณทิน ฮะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงกันนักการเมืองทุกคนเนี่ยเขามีอำนาจของเขา ครับ คุณกำลังไปบอกให้คุณอนุทินช่วยสละอำนาจ มีใครทำให้คุณไหมล่ะ คุณกำลังพูดแบบ แล้วเสร็จแล้วคุณก็พลิกกลับวันที่เป็นความซื่อไง เราอยากจะทำแบบซื่อๆแล้วไม่หักหลัง
คุณมีไหมว่าคุณอนุทินเนี่ยคุณก็รู้ใครๆก็รู้ว่าเขาคุมสวถึงขนาดเรียกว่าสวสีน้ำเงินเนี่ยแล้วคุณกำลังบอกว่าให้คุณอนุทินไปจัดการเรื่องสวเสร็จแล้วเท่านั้นไม่พอธนาธรก็ออกมาปกป้องน้ำเงินในช่วงนั้นปกป้องไว้ยังไงกลัวสวมันเป็นเรื่องของกกตเขาก็โดงมันเรื่องรถไฟถ้าผิดจริงรถไฟเขาไล่หมดแล้วผมถึงสงสัยไง อันนี้คือสงสัยใช่ไหม ผมสงสัยแล้วไงคุณทินฟังดีๆนะค่อยๆฟังคือผมไม่ได้ใช้อารมณ์เลย ครับ วันนี้ผมกำลังพูดเนี่ยเรื่องส้มอยู่ในมือผมเนี่ยผมจะบีบเนี่ยมันก็ตายผมจะคลายมันก็รอดเพราะผมจับคำพูดของธนาธรมาทีละคำทีละคำเดี๋ยวผมจะมีอีก มีอีกที่ธนาธรเนี่ยพูดกับสิ่งที่ธนาธรทำเนี่ยมันคนละเรื่องกัน เริ่มแรกก่อนเลยคุณคุยกับอนุทินโดยส่วนตัว คุณตกลงโดยการที่คุณไม่ร่วมรัฐบาล อนุทินต้องไปหากระทั่งสุภจีมาสุภจีเนี่ยผมก็รู้จัก ครับ คุยกันเลยตัวเนี่ยสุภจีคุณหาได้สุภจีมา คุณได้เอกนิติมา แล้วคุณก็ได้ศรีหศักดิ์มา สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผลผลิตของธนาธรหรือพรรคส้มโดยทั้งสิ้น คุณคาดหวังจะให้อนุทินจัดการเรื่องรัฐธรรมนูญให้คุณภายในระยะเวลา 4 เดือน ก็ตา เมื่อทำไม่ได้ อ่า ก็ขอให้ยุบสภา ฮะ หนึ่งมีนักการเมืองประเทศไหนที่ทำแบบนี้คือให้คุณคนที่มีอำนาจไปจัดการในสิ่งที่คุณมีอำนาจให้ลดลง ก็สวไม่ใช่เหรอครับที่จะจัดการปัญหาและคุณก็ไปติดปัญหาสวจริง ๆ ก็คือสวเขาไม่เอา ไม่เอาด้วย 1 ใน 3เห็นไหมอันนี้คุณไม่รู้เหรออันนี้ถามจริงๆเดี๋ยวก่อนแล้วเรื่องนี้เนี่ยคุณทินทีนี้เดี๋ยวผมพูดอีกนิดเดียวคุณจะกระจ่างเลย โอเค แต่ทีนี้คุณกลับรู้ว่าตอนปี 66 รู้อยู่แล้วละครอย่างเงี้ยพิธาไม่ได้เป็นนายกละครเรื่องนี้เรารู้คำตอบอยู่แล้ว เอ้าถ้าคุณรู้ซะอย่างนั้นนะทำไมคุณไม่รู้เรื่องนี้อะทำไมคุณไม่รู้ว่าคุณอนุทินเขาจะหักคุณอะแล้วมันรู้ง่ายด้วย เพราะอะไรเพราะอนุทินเป็นคนคุมสวพรรคภูมิใจไทยอะ งั้นคุณธนาธรบอกอย่างนี้ผมถามเหมือนกันนะคุณไม่รู้เหรอเขาบอกว่าเขาตอบอย่างนี้นะพูดในรายการนะพูดแบบนี้นะฮะคุณชูวิทย์คุณธนาธรบอกว่าขณะนั้นพรรคเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่ามีกุญแจดอกเดียวที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อพาประเทศกลับสู่เส้นทางประชาธิปไตยได้ และกุญแจดอกนั้นอยู่ที่พรรคภูมิใจไทย จึงตัดสินใจเลือกทางนี้ เพราะเห็นว่าเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุด นี่คือเหตุผลของเขา อ้าวโอเคคุณได้ เชื่อด้วย คำต บริสุทธิ์ใจเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่คุณได้คำตอบแล้วใช่ไหม จากคุณธนาธร ไม่ใช่คำตอบความเป็นจริงอะไม่ใช่คำตอบ โอ ธ เค นาธร โอเคความเป็นจริง คำตอบจากความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นถูกไหม ครับ ย้อนกลับไปแล้วกันณวันนั้นที่คุณบอกว่าการตัดสินใจของคุณดีที่สุดเนี่ยโดยการที่คุณเอาศรัทธาของคน14 ล้านคนน่ะไปยกให้อนุทิน อันนี้อันแรกก่อนนะว่าคุณเล่นกับศรัทธาแล้วนะอันที่สองเนี่ยคุณไม่มีทางเลือกเหรอไม่เชื่อทำไมคุณไม่มีทางเลือกล่ะคุณทำไมไม่ยุบสภาเลยล่ะเพราะการตั้งอนุทินเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอะอนุทินหารัฐมนตรีแม่งแทบตายอะบทพักยังไม่มีเลย ต้องไปหาสุปจีมา ผมถามว่าทำไมคุณไม่มีทางออก ก็เพื่อไทยเขาเปิดแล้วไงเขาบอกว่าเขายุบสภาไงเขายุบสภาเลย โหวต ไง ให้เพื่อไทยแล้วก็ยุบสภาเลย แล้วทำไมคุณไม่เอาอ่ะณวันนั้นน่ะโอกาสคุณดีมากเลยนะ คุณไม่เสียอะไรเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาโดน และ โดนเพื่อไทยหักหลังมาก่อนหรือเปล่าผมไม่รู้นะ จาก MOU ก่อนหน้านี้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย เพื่อไทยเขาโหวตเลือกให้นี่ครั้งหนึ่งพอโหวต2 ครั้งเขาก็เถียงว่าครั้งที่ 2 ไม่ใช่ เพราะสวแต่เขาก็เป็นคนเลือกชื่อครั้งที่ 2 ว่าจะตกยื่นชื่อนายกเป็นรอบที่ 2 ได้ไหมอย่างนั้นมันก็2 รอบอยู่ดีอ่ะมันเป็นการเลือก แต่คุณบอกว่าคุณโดนหักหลังเอาละทีนี้คุณโดนหักหลังคุณมาเลือกอนุทินเอ้าเฮ้ยแล้วคุณไม่กลัวเหรอว่าอนุทินจะหักหลังคุณอ้าวทำไมอย่างนี้โอ้โหเปิดอ้าซ่าเลยนะไม่ร่วมรัฐบาลให้อนุทินเป็นรัฐบาลฝั่งเดียว 2. เขียนโง่ๆ5 ข้อ MOA คุณรู้ไหมไอ้พรรคภูมิใจไทยมันบอกยังไงเขียนมา100 ข้อกูยังเซ็นเลย อย่างนี้คุณชูวิทย์พูดมาทั้งหมดถึงตอนนี้นะฮะคุณชูวิทย์ครับ ผมฟังดูแล้ว เหมือนกับว่านะหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมพี่ชูวิทย์ถึงจองล้างจองผลาญพรรคส้มอย่างเดียว เจตนาคืออะไรกันแน่ มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า และอย่างที่คุณเขียนคุณหวังดีถึงน้องๆพรรคประชาชนพรรคส้ม
แบบนี้ที่คุณตีอยู่ทุกวันนี่คือการหวังดีกับพรรคส้มใช่หรือเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเปิดใจกันต่อกับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับสักครู่เดียวครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับสนับสนุนโดยยาท่าตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับรายการถกเถียงยังอยู่กับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะฮะผมขอถามต่อเลยแล้วกันนะครับคุณชูวิทย์อธิบายเมื่อสักครู่นี้ในช่วงแรกเนี่ยถ้าฟังดีๆเหมือนกับคุณชูวิทย์กำลังจะบอกว่าเฮ้ยพรรคส้มไม่รู้เหรอไปเซ็น MOA กับภูมิใจไทยเนี่ยว่าจะเจออะไรในข้างหน้าคุณไม่รู้จริงๆหรือคุณจะไร้เลียงสาถึงขนาดนั้นจริงๆหรือความหมายคือคุณชูวิทย์กำลังจะบอกเป็นในหรือเปล่าว่าเขาคงรู้แหละว่าอาจจะเจอแบบนี้แต่มันอาจจะมีดีลอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้เขายอมที่จะยกมือให้คุณอนุทินอย่างนี้หรือเปล่าผมตีความนี้ถูกไหมคุณทินที่คุณพูดนี่เองนะอันนี้คือ 100% เลยเอาคือมันจะมีใครเซอร์อย่างนั้นล่ะนี่ผมเอาคำพูดของคุณชูวิทย์มามันจะมีใครเซอร์อย่างนั้นที่ไปตกลงแบบนั้นโดยที่ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแสดงว่าคุณชูวิทย์กำลังจะบอกมีอะไรมากกว่านั้นเหรอมันมีมากกว่านั้นเฮ้ยมันมีมากกว่านั้นมีหลักฐานป่ะฮะคืออย่างนี้ทางการเมืองเนี่ยคุณจะไปถามใบกำกับภาษีมันไม่มีหรอกโอเคครับแต่ผมจะพูดให้คุณฟังว่ามันมีใครเซอร์อย่างนั้นล่ะถ้าคุณเซอร์อย่างนั้นคุณไม่ให้บริหารประเทศไม่ได้นะเพราะถ้าคุณไปเชื่อใจฮุนเซนเนี่ยแล้วคุณเชื่อแบบที่คุณเชื่ออย่างเงี้ยว่าฮุนเซนซื่อๆมันก็เจ๊งอะสิเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยหรือในประเทศไหนก็แล้วแต่มันไม่มีแบบที่ธนาธรเขาทำดังนั้นผมเลยคิดว่าที่เขาบอกว่าซื่อเนี่ยคือการบังไว้ว่าซื่อการบังไว้ว่าเขาไม่หักหลังใครเพื่อให้ประชาชนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรการเมืองลึกซึ้งเนี่ยเกิดความคิดว่าโอ้โหเขาซื่อเนี่ยเขาก็ทำแบบซื่อๆนะคนแบบตรงๆอ่ะจริงๆไม่ใช่คุณทินจริงๆไม่ใช่ท่านผู้ชมในรายการถกไม่เถียงคุณลองคิดดูอีกทีนะว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นไหม1ธนาธรไปคนเดียว2คุณมีใครไปกับคุณ3การไปคุยเนี่ยคุณคุยเรื่องอะไร4หากคุณโปร่งใสจริงอย่างที่คุณพูดคุณควรที่จะบอกมาเลยว่าผมจะไปเจรจากับคุณอนุทินอยู่5ข้อนี้ใน5ข้อนี้ถ้าเขาทำไม่ได้ยังไงผมจะจัดการอย่างนี้และที่สำคัญเลยทำไมคุณไม่ไปร่วมรัฐบาลผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็คุณร้องอยากจะเป็นรัฐบาลนี่คุณอยากจะแย่งอำนาจรัฐเขาเปิดอ้าซ่าให้คุณแล้วคุณต้องกำหนด4 เดือนแล้วทำไมคุณต้องกำหนด4 เดือนไม่ทราบครับทำไมคุณไม่กำหนดสักปีนึง4 เดือนมันจะไปแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคุณคิดว่าในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณแก้ได้ภายใน4 เดือนและที่สำคัญเลยไอ้อำนาจที่คุณอนุทินมีเนี่ยมันเป็นอำนาจที่คุณไปบอกคุณอนุทินไขกุญแจแล้วก็ช่วยเอากุญแจมาคืนผมด้วยนะแล้วคุณเปิดไว้แค่นี้พอนะคุณคิดว่าอนุทินเนี่ยเขาเป็นคนซื่อหรือว่าคนที่ไม่มีความสามารถแล้วเบื้องหลังคุณอนุทินคือใครนี่คือสิ่งที่ผมเข้าใจว่าธนาธรนั้นคือบุคคลที่อยู่ตรงกลางโต๊ะนี้คือส้มใบนี้นี่เอง
ใบอื่นไม่ต้องห่วงหรอกครับโลมวิโรธไอพวกนี้อยู่ขอบทั้งนั้น พวกนี้อายุอะไรไฟแรง แต่เงินไม่มีคนออกเงินคือใครธนาธรคนจีนเขาบอกคนออกเงินคือคนเสียงในที่สุดว่าคุณเห็นธนาธรหรือเปล่าขึ้นเวทีนู้นไปถกเวทีนี้ไปนู่นไปนี่แล้วก็ทำท้ายสุดก็บอกว่าไม่เลือกส้มก็ต้องเลือกน้ำเงินไม่เลือกน้ำเงินก็เลือกส้มประเทศไทยมีอยู่ทางนี้ถ้าเลือกส้มส้มมันจะทำงานให้ประชาชนอนาคตส่งสดใสผาสุกถ้าเลือกน้ำเงินก็มันก็เหมือนเดิมคุณทินนี่คุณต้องอายุป่านนี้เนี่ยคุณต้องคุ้นแล้วนะไอ้คำนี้ไม่เลือกเราเขามาแน่ไม่เลือกส้มเคยได้ยินไม่เลือกส้มน้ำเงินมาแน่นะจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะถ้าพูดชัดๆเลยก็พูดง่ายๆว่าคุณเป็นพรรคเทพและคนอื่นเป็นมารนั่นคือเหตุผลในการตั้งหลักว่ามีเราไม่มีเทาเจ๊งไหมมีสองคนแล้วยังไม่พอนะเขายังกลับคำพูดได้อีกด้วยแม่มันเก่งจริงๆมันเรียนรู้วิชานี่มายังไงก็กลับไงบอกก็เราจัดการแล้วไงเราเอาออกจากสมาชิกพรรคเลยเอาปะโถเอ้ยก็ติดคุกซะอย่างนั้นคุณไปหาเสียงในคุกเหรอมันติดคุกแล้วพอติดคุกหมายสารมีไม่ให้ประกันตัวตำรวจออกหมายจับเข้าคุกแล้วคุณยังไงเหรอคุณไม่ปลดจากสมาชิกแล้วคุณจะให้ทำยังไงไปหาเสียงในคุกใช่ไหมนี่คือสิ่งที่บอกไงก็เราเนี่ยปลดแล้วไงพอเราปลดแล้วเราดีกว่าพรรคนู้นอีกอะไอ้พรรคนู้นยังมีอีกเยอะอะคุณชูวิทย์คุณผู้ชมหลายท่านตอนนี้มีคนที่คอมเมนต์เข้ามาหลากหลายเนาะก็มีทั้งแฟนของคุณชูวิทย์ผมไม่รู้มีแฟนของคุณชูวิทย์ด้วยมีแฟนของพรรคส้มด้วยนะเขาตั้งคำถามแฟนของพรรคส้มตั้งคำถามคุณชูวิทย์ออกมาพูดเปล่าใครๆก็พูดได้ถ้าไม่มีหลักฐานพูดอยู่อย่างนั้นพูดอะไรพูดอยู่ฝ่ายเดียวธนาธรมีหลักฐานเหรอว่าจะทำงานให้ประชาชนเสียงยังไม่ออกเลยคุณก็เลือกแล้วธนาธรมีหลักฐานอะไรอะที่ว่าคุณจะได้อะทำไมคุณต้องบอกว่ามีแต่ส้มกับน้ำเงินทางออกประเทศมี2ทางเนี่ยมันมีจริงๆเหรอแค่2ทางเนี่ยคือไม่เลือกส้มประเทศไทยจะล่มสลายตกทะเลไปเขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเขาก็ต้องพูดในทางตำแหน่งคุณเป็นแค่ผู้ช่วยหาเสียงแต่คุณเดินนู่นไปออกนี่เสียงคุณยังไงอะไอ้หรือไอ้โลมหรือวิโรจน์มันกล้าไปเถียงคุณเปล่าไม่กล้านะคุณใช่นายทุนพรรคหรือเปล่าคุณไม่พูดคุณบอกทุกคนเท่าเทียมกันกรรมกรก็ได้มันมีที่ไหนอ่ะคุณเป็นนายทุนชัดๆอ่ะคุณออกคะแนนเสียงแล้วคุณก็ออกเงินทำไมคุณออกเงินคุณไม่มีสิทธิ์ด้วยซ้ำแต่ทุกวันนี้คุณเปาว่ามันยิ่งกว่าผมอีกนะเนี่ยผมเนี่ยตัวคนเดียวคุณดูหน้าอกผมสิราษฎรเต็มขั้นราษฎรเต็มขั้นเดี๋ยวโค้งสุดท้ายอยากจะปราศัยกันใช่ไหมเดี๋ยวเจอผมปราศัยด้วยผมปราศัยในฐานราษฎรใหม่คุณอยากได้การเมืองใหม่ผมราษฎรใหม่ไงมันไม่ดีตรงไหนอ่ะแล้วผมไม่ได้สอนให้คุณมาเชื่อผมด้วยผมสอนให้คุณคิดผมไม่ได้สอนให้คุณเชื่อผมไม่ใช่อาจารย์ด้วยซ้ำไอ้พวกอาจารย์สัมภเวสีต่างๆเหล่านั้นน่ะที่มาแล้วบอกส้มดีอย่างนั้นส้มดีอย่างนี้ไอ้พวกนี้รองานเกาะขอบเวทีมานานท่องแต่ตำรารองานหมายความว่าแม่งกูอยากจะขึ้นเวทีแล้วกูท่องอ่านหนังสือมา30 ปีแล้วเนี่ยเที่ยวนี้ถ้าเกิดส้มขึ้นเนี่ยกูได้งานแล้วโอ้มองไปขนาดนั้นเลยเหรอฮะไม่ได้ขนาดนั้นไงรัฐศาสตร์เนี่ยการเมืองมันไม่มีผิดมันไม่มีหลักฐานคุณเชื่อของคุณแบบนี้ผมเชื่อของผมแบบนี้คนนั้นเชื่อของคุณแบบนั้นผมจะไปบอกให้เขาเชื่อแบบผมได้ไงเขาถึงบอกว่าอย่าเอาการเมืองมาไว้บนโต๊ะอาหารคือสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งศรัทธาคุณบอกว่าโอ้โหชูวิทย์ศรัทธาขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้โหมึงโหวตไปคะแนนเดียวเองนะมึงยกให้เขาไปแล้วเขาไปยกให้คนอื่นแล้วพูดเหมือนพูดแทน14 ล้านเสียงทั้งหมดว่าไอ้14 ล้านเสียงมันฝากผมมามึงนะเพราะไอ้โพเนี่ยมันโพส้มมันโพเกนะผมพูดอย่างนั้นคุณตีเป็นเขตเลยไหมแล้วคุณจดไว้เลยนะคุณทินเชียงใหม่ไม่มีทางได้เท่าเดิมภูเก็ตเนี่ยยกจังหวัดหายชลบุรีก็หมดเหมือนกันอย่างนั้นชลบุรีระยองหมดนี่คือกรุงเทพเนี่ยค้านโพต่างๆที่มันเกิดขึ้นเลยนะไม่มีทางได้32 33คุณจำไว้เลยนะว่าผมพูดอย่างนี้ถ้าเกิดผมพูดถูกคุณก็เชิญผมมาแล้วกันวันที่8เพราะอะไรสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรีมันก็ไม่ได้ยกแล้วคุณทินคุณอยู่กับกระแสผมเนี่ยคนกระแสเลยกระแสมันคือคลื่นมันไม่ใช่พายุที่มันจะมาแบบทีเดียวเลยกระแสพักเนี่ยมันไม่มีมันไม่เหมือนปี66คุณจะเอาพิธา100พิธามามันก็ไม่ได้ทำให้กระแสคุณขึ้นผมถามคุณง่ายๆเลยถ้าคุณจะฟังนะ The Professional ไปไหน The Professional ไปไหนเขาก็อยู่ของเขาคุณจะขึ้นแสดงวิสัยทัศน์หรือเปล่าคุณจะพูดบ้างก็เปล่าทำไมคุณเอาแต่โลมไปคุยกับศรีศักดิ์ผมไม่เข้าใจทำไมคุณไม่เอาทูตนั้นไปคุย
แล้วคุณเอาโรมไปคุย คุณเอาเด็กประถมไปคุยกับมัธยมไอ้เป็นมากกว่ามัธยมอีกมหาลัยเลยนั่นน่ะแล้วคุณเอาใครไปคุยเอาหมายไปคุยกับสุปจีแล้วคุณก็เห็นแล้วว่าของจริงคือเป็นยังไงผมไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวผมจะหาว่าผมไปเชียร์ผมนึกบอกว่าผมพูดให้คุณคิดผมไม่ได้พูดให้คุณเชื่อคุณไม่ต้องมาเชื่อผมหรอก คุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์เหมือนผิดหวังมากขนาดนั้นเลยนะฮะกับการที่ครั้งหนึ่งเคยบวชให้กับส้มอย่างที่คุณแสดงตัวออกมาอย่างชัดเจนข้อที่หนึ่งผิดหวังขนาดนั้นเลยด้วยความเคารพคุณชูวิทย์นะฮะก่อนหน้านี้คือเราก็ส่งกำลังใจให้นะตอนที่คุณชูวิทย์ไปรักษาตัวนะแล้วก็มีหลายคนเขาก็คาดการณ์นานาโอ้โหคุณชูวิทย์อาการหนักว่ะนะส่งกำลังใจให้เต็มที่แต่วันนี้คุณชูวิทย์กลับมาแล้วร่างกายดีขึ้นแน่นอนนะฮะแต่ยังคงไม่เหมือนแต่ก่อนตอนหนุ่มๆถูกต้องไหมฮะอายุขนาดนี้แล้วมันน่าจะถึงช่วงเวลาที่พักผ่อนหรือแบบเราก็สังเกตการแล้วก็อาจจะแบบก็รู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะคุณโรมคุณวิโรจน์แล้วก็เรียกมาคุยแล้วก็มาสอนน้องๆบอกเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่นะแต่ออกมาเหมือนโจมตีหนักอย่างเงี้ยทุกวันนี่คือคนก็ถามว่าเฮ้ยคุณมีจุดมุ่งหมายอะไร โรมไม่ใช่ตัวจริงโรมเป็นเด็กในพรรคและวิโรจน์เป็นเด็กในพรรคไอ้เป็นเด็กในพรรคคนที่ตัวจริงเสียงจริงคือธนาธรดังนั้นการที่จะพูดถึงพรรคส้มเนี่ยต้องพูดที่ธนาธรการที่ธนาธรบงการพรรคส้มต่อไปเนี่ยวันหนึ่งพรรคส้มก็จะแตกใช้คำว่าบงการคือจริงๆเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบงการไม่ใช่เหรอฮะมันผิดกฎหมายไม่บงการคือ ครอบงำอย่างเงี้ยมันไม่อย่างนี้ดีกว่าคุณไปฟ้องผมนะแล้วผมจะเอาหลักฐานไปพิสูจน์ที่ศาลแล้วดูที่ศาลตัดสินยังไงเพราะคดีภูมิใจไทยเนี่ยเขาฟ้องผม10 คดี10 คดีนะคุณฟังดีๆนะศาลแพ่งศาลอาญาศาลเจริญกรุงศาลบุรีรัมย์ศาลนนทบุรีศาลเพชรบุรีทุกคดีแพ้หมดเพราะอะไรครับเพราะคุณเป็นพรรคการเมืองเพราะนายธนาธรเป็นบุคคลสาธารณะการวิพากษ์วิจารณ์ผมเป็นไปด้วยความเป็นธรรมถ้าคุณเป็นผู้ช่วยหาเสียงคุณจำเป็นต้องไปขึ้นดีเบตคุณจำเป็นจะต้องไปนู่นไปนี่เป็นตัวแทนพรรคพรรคคุณมี150 คนไม่ใช่เหรอธนาธรทำไมไม่ใช้คนอื่นบ้างสสมีนี่งั้นจุดประสงค์จริงๆของคุณชูวิทย์ที่ออกมาใช้คำว่าโจมตีแล้วกันนะฮะพรรคส้มคืออะไรฮะเอาถามแบบตรงๆคืออะไรฮะทำไมถึงคุณถามว่าถูกประสงค์ผมนี่คือสงครามสั่งสอนไงผมก็บอกไปแล้วนี่คือสั่งสอนนี่สั่งสอนไม่ใช่รับงานเหรอครับพูดตรงๆชาวบ้านเขาบอกว่าคุณรับงานมาคือรับงานมาคุณเพิ่งรู้เหรอว่าผมรับมานานแล้วผมรับมานานแล้วรับมาตั้ง20 ปีแล้วหมายถึงรับงานเพื่อมาตีโจมตีพรรคการเมืองรับงานประชาชนมานานแล้วนะผมรับงานมาคุณเพิ่งรู้เหรอนะแล้วบางคนบอกว่าท่าแท้ชูวิทย์ผมบอกไอ้นี่มันโง่จังเลยไว้มันเพิ่งรู้ท่าแท้ผมท่าที่ผมมาตั้ง20 ปีแล้วทำไมมึงเพิ่งโง่อย่างนี้วะแล้วไอ้คนโง่ที่สุดเนี่ยมันก็เลยโดนมารยาททนายความนะหยุดไปเลยนะไอ้ที่มาวายชอบไลฟ์อะนะชอบโซเชียลอะคือทนายนี่ก็แปลกไว้ใจไม่ได้นะนี่ก็บอกไว้ก่อนนะแต่เอาละคุณกำลังพูดถึงพรรคที่กำลังจะแก้ไขปัญหาของประเทศไทยเขาพูดดูสวยหรูอนาคตของลูกหลานเราน้ำตาคลอหนุ่มสาวกอดกันนั่นเป็นสิ่งที่ดีผมจะตายอยู่แล้วแล้วคุณเนี่ยโรมอะผมจะไม่นั่นได้ยังไงไม่ช่วยไม่สนับสนุนเขาได้ยังไงคนหนุ่มๆสาวๆเนี่ยผมต้องสนับสนุนส้มทั้งนั้นน่ะแต่ในเมื่อคนที่เขาอยู่ตรงใจกลางเนี่ยเขาต้องการแบบนี้เขาทำอย่างนี้คุณทินเอาแบบนี้มติพรรคแม่งอยู่ไหนวะคุณเคยเห็นได้ยินเขาฟังพูดมติพรรคไหมพรรคอื่นเขายังพูดนะอย่างนี้ต้องไปหาหรือในมติพรรคก่อนอันนี้ไม่มีเขาตัดสินได้เลยเขาพูดได้เลยแล้วผมก็ยังงงอยู่ว่าธนาธรนี่มันเป็นผู้ช่วยหาเสียงโดน10 ปีนะแล้วตัดสินอะไรเองได้หมดเลยไปคุยกับคนนั้นไปตกลงกับคนนี้พูดเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการเป็น CEO ของบริษัทนี้คุณทินคำว่ามีเราไม่มีเทาเนี่ยนี่มันผิดอย่างชัดเจนเลยคุณมีถึง2 คนผมยกตัวอย่างเขต32ที่คุณเอาเท่าพิภพมาลงอันนั้นประชาชนในนั้นเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะผิดหวังเพราะอะไรคือการที่เขาเนี่ยโดนคดีนะหมดสิทธิ์คุณไม่ควรสมัครครับไม่ควรสมัครแล้วเพราะว่าคุณเอาคนผิดไปเสร็จแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยผิดกูเอาคนนี้ไปแทนเฮ้ยอย่างนี้คุณดูถูกประชาชนเพราะว่าในประชาชนในพื้นที่นี้เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่นี้เขามาจากพื้นที่อื่นละเท่าพิภพเนี่ยมันอยากจะเลิกจะตายอยู่แล้วมันถึงไม่สมัครไงแล้วคุณไปเอาเข้ามาลงนี่คุณไม่จริงใจเลยนี่คุณเอาใครก็ได้มาลงโอเคอย่างนี้คุณชูวิทย์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณเคลียร์ประเด็นนี้เพราะว่าผมเคลียร์ให้คุณทุกประเด็น
นอกเหนือจากที่มีการกล่าวหาบอกว่าตั้งคำถามว่าคุณชูวิทย์รับงานมาหรือเปล่า ยังมีไปถึงขั้นแบบรู้เลยไหมถึงขั้นแบบว่าแต่ละพักมีบางพักลงขันกันน่ะให้คุณชูวิทย์มาจัดการ โอ้โห อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นประการให้อธิบาย เจ๋งจริง เดี๋ยวพักสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคุณชูวิทย์ต่อครับสักค อัน รู่ นี้ เดียว ชอบเลยอันนี้ชอบเลย สักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงฮะคุณผู้ชมที่ชมออนไลน์ YouTube อยู่ตอนนี้นะครับก็ช่วยกันโหวตหน่อยเราถามคุณง่ายๆเลยนะฮะคุณอยู่ทีมใครนะครับโหวตกันมาเลยนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คุณธนาธรมาในรายการแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นคุณชูวิทย์วันนี้ให้ความเป็นธรรมกับคุณชูวิทย์มาอยู่ในรายการด้วยนะฮะก็ได้ชี้แจงในประเด็นต่างๆด้วยนะครับคราวนี้ผมถามต่อนะคุณชูวิทย์ ถาม คุณ เล ชู ย วิทย์บอกว่าคุณรับงานมาแหละรับงานจากประชาชนมา 20 ปีแล้ว ครับ แต่มันมีข่าวเล่าข่าวลือนะครับ บอกถึงขั้นว่า ครับ บางพักร่วมลงขันกันเพื่อให้คุณมาจัดการพักส้ม ผมเก่งมากเลยนะ อ่ะ ค่าตัวผมคงสูงอย่างรางวัลออสการ์เลยนะเนี่ยเพราะว่าผมคนเดียวจัดการพักส้มในทั้งหมดอะ ผมไม่รู้ คุณต้องชื่นชมผมนะ อ่า ถ้าอย่างนั้นอ่ะผมเก่งมากเลยนะในการจัดการน่ะเพราะว่าเมื่อปี 66 ผมก็จัดการภูมิใจไทย คุณแฮปปี้ไม่ใช่เหรอพักส้มจ่ายผมหรือเปล่า เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจากปาร์ตี้ลิสต์3 ล้านเมื่อปี 62 เหลือล้านเดียวปี 66อ๋อแฮปปี้ผมจัดการเรื่องนั้นคุณจ่ายผมเหรออ่ะแล้วเศรษฐาใช่ไหมอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วผมพูดไหม EP 1 EP 2 EP 3 ถ้าคุณจำได้แล้วพอมาปี 69 ผมมาเล่นงานคุณเพราะอะไรเพราะความศรัทธาที่สูญเสียและความไม่จริงใจของ มัน คุณ อยู่แค่นั้นจริง ๆ เลยเหรอที่คุณแบบ คุณเอาศรัทธา ทิศร่งกยของคุณ และคุณก็มานั่งพูดดีอยู่นั่นนะคุณนั่งพูดดีอยู่นั่นนะว่าคุณจะทำความผาสุกคุณสร้างบาดแผลสร้างความแตกแยกเมื่อปี 62 เนี่ยผมยังไม่รู้สึก ปี 66 ผมก็รู้สึกแล้วแต่ว่าผมให้โอกาส เพราะอะไรเพราะคนรุ่นใหม่ แต่ปี 68 69 เนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้วมึงนี่อย่างเงี้ยมันเล่นอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว เพราะว่าผมเริ่มทันละผมเริ่มศึกษาธนาธรเต็มตัวแล้วธนาธรพูดอย่างนี้ธนาธรต้องการอย่างนั้นธนาธรว่าอย่างนี้ธนาธรคือผู้ที่จัดการเรื่องต่างๆ โดยมีพวกอาจารย์ก้าวหน้าครอบงำธนาธรเพราะธนาธรมีสตางค์ในขณะที่คนอื่นไม่มีสตางค์ธนาธรพยายามเอาสสเด็กๆที่ควบคุมง่ายเข้ามาอยู่ในพรรคเลยโดนพวกเทาแทรกเข้ามา เพราะเด็กๆพวกนี้มันจะทำอะไรที่จะได้เงินง่ายเท่ากับพนันออนไลน์สิ่งต่างๆที่ธนาธรพูดทุกวันนี้คุณสังเกตดูนะ
ไม่เป็นไรประชาชนไม่ต้องเชื่อผมไงผมบอกแล้วผมสอนให้คุณคิด ผมพูดว่าธนาธรพูดอะไรเนี่ยมักจะเอาเรื่องซื่อเรื่องดีมาบังอยู่เสมอ แม้กระทั่งเป็นเรื่องเลวเขาก็กลับมาพูดเป็นเรื่องดีไป นี่ไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่พรรคการเมืองที่เราจะใฝ่ฝันพรรคการเมืองที่เราจะ โอเค ให้ความหวังได้ คุณทิน ฮะ มันมีพรรคการเมืองที่ไหนอะที่มันอยู่มากกว่าสถาบันบ้าง ในพรรคการเมืองทุกพรรคอะมันเติบโตแล้วก็สูญไปไม่เชื่อคุณหันไปดูพรรคประชาธิปัตย์สิพรรคประชาธิปัตย์มีวันนี้ได้ยังไงอะจาก20 กว่าเสียงผมเชื่อว่าอนาคตพรรคส้มมันแตกแน่นอน หลังจากพวกนี้เติบโตขึ้น หลังพวกนี้มันอายุ30 31มันไม่มีที่ไป ใครๆก็อยากจะมีตำแหน่งเพิ่มขึ้น คนเป็นพนักงานธรรมดาในบริษัทเอกชน ก็อยากจะเป็นหัวหน้า คนเป็นหัวหน้าก็อยากขึ้นผู้จัดการ แต่คุณบอกว่าไอ้คนต่างๆเหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ถึงอายุ35ไงคุณไปเอาเดอะโปรเฟชชั่นอลมาคุณตีล้อมคล้องเปล่า ปรากฏว่าแม่งไม่เวิร์กใช่ไหมเพราะอะไรโปรเฟชชั่นอลไหนวะคนไหนวะนะโปรเฟชชั่นอลดูอ๋ออาจารย์โปรเฟชชั่นอ๋อนักวิชาการอ๋อไอ้นี่อยู่องค์กรราชการแล้วคุณไปเจอตัวจริงเสียงจริงเขาเก่งกว่าคุณคือประสบการณ์เนี่ยในการทำงานบ้านเมืองเนี่ยประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญมันไม่ใช่อย่างที่ธนาธรพูดหรอกประสบการณ์แย่ๆไงถึงพาบ้านเมืองชิบหายมาถึงวันนี้คุณดูแล้วสิคุณดูเขาสิเอาอย่างนี้ถ้าเกิดธนาธรอยู่ที่บริษัทธนาธรบอกว่าเอ้ยผู้จัดการคนนี้มึงอยู่มา30 ปีแล้วประสบการณ์มึงแย่มากเลยเนี่ยกำไรกูลดลงกูไล่มึงออกเลยสรุปแล้วไอ้ที่เป็นมาเนี่ยคุณไม่ศึกษาบ้างเลยเหรอจริงๆอยู่มันมีประสบการณ์ที่แย่มันมีประสบการณ์ที่ดี แต่สิ่งที่คุณจะนำพาประเทศนี้ไปได้เนี่ยคุณต้องศึกษาจากเรื่องแย่ก่อนมันไม่มีใครหรอกครับที่คุณจะเอาเรื่องดีเพ้อฝันมาคุณมาพูดเนี่ยผมจำคุณพูดได้คุณธนาธรเนี่ยคุณซักถามเรื่องนี้ผมก็เถียงอยู่ในทีวีเขาถามว่า500 บาทคุณทินลองคิดดูสิครับว่า500 บาทเนี่ยหาร4 ปีมาหารไปหารมาวันหนึ่งยังไม่ได้กี่สตางค์เลย โอเคจำท่อนนี้ได้ด้วย ล่ะผมจะพูดเรื่องนี้ให้คุณฟังพูดจากประสบการณ์จากผมเลยประชาชนรับเงิน500 บาทเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอะไรก็เพราะมันอยู่ต่อหน้าไงส้มตัวเนี้ยกูกินเลยกูหิวกูคงไม่มารอมึงหรอก อันนี้พูดถึงเรื่องการซื้อเสียงใช่ไหม ถูกต้องผมไม่ได้บอกว่าการซื้อเสียงดี แต่ผมบอกว่าประชาชนที่เขาซื้อเสียงเนี่ยด้วยเหตุใดเพราะว่าเขาอยู่ต่อหน้าไงเขาคว้าตรงนี้เลยได้เลย500ไปหวังนักการเมืองอย่างที่ธนาธรพูดอะแม่งข้างหน้ายังเป็นฝ่ายค้านอยู่เลยกูเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าหิวปากท้องหิ ถูก ว ไหม นะตอนนี้ที่นี่คนอย่างธนาธรไม่เข้าใจธนาธรก็จะพูดให้มันดูสวยหรูธนาธรก็พูดว่าโอ้โหเนี่ยวันหนึ่งมันแค่เศษสตางค์อันนี้คือความคิดของอาจารย์ที่เขาไม่รู้ว่าสมมุติว่าคุณซื้อเสียงคุณถิ่นคุณว่าซื้อเท่าไหร่ชาวบ้านเนี่ย500เขาโอเคละหายหิวเฮ้ยถ้ากูจะซื้อเศรษฐีล่ะถ้ากูจะซื้ออย่างธนาธรเนี่ยซื้อเท่าไหร่5 ล้าน10 ล้านไม่พอใจกูซื้อ100 ล้านเลยเอาแล้วมันต่างกันยังไงมันก็ซื้อได้เหมือนกันเห็นไหมซื้อได้เหมือนกันจะ500 บาทก็ซื้อได้จะ5 ล้านบาทก็ซื้อได้ก็แสดงว่ามันซื้อได้เหมือนกันมันแล้วแต่คนใช่ไหมนี่ไงคือสิ่งที่ผมบอกว่าธนาธรเนี่ยไม่มีวันเข้าใจเกมการเมืองเพราะตราบใดที่คุณเล่นแบบนี้คุณเป็นฝ่ายค้านตลอดแล้วโดยเฉพาะตอนนี้เริ่มรู้ตัวแล้วไงก่อนรู้ตัวแล้วอะไรรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้250ตอนแรกๆก็บอก250นะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้รับใบอนุญาตจากประชาชนตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่เอาแล้วพรรคเราเปิดกว้างพรรคเราเปิดกว้างหมดหลักการกูไม่มีแล้วเราจะต้องมาเจรจากันคุณธนาธรพูดประเด็นนี้ในรายการเหมือนกันผมถามว่าจะจับมือใครอะไรยังไงเขาบอกว่าก็หรือไม่จับมือกับใครอะไรยังไงเขาก็บอกก็เปิดกว้างเปิดกว้างไงเท้งบอกไงบอกว่าถ้าเท่าเราไม่เอาไงลืมคำพูดตัวเองแล้วเหรอคือต้องบอกนะว่าคำพูดเนี่ยเป็นนายก็เท้งบอกไงเท้งเป็นหัวหน้าพรรคลือเป็นใครวะธนาธรเป็นผู้ช่วยหาเสียงโอเคงั้นคุณชูวิทย์กลับมาที่ประเด็นที่ผมพยายามจะถามอยู่เนี่ยว่าแล้วเป้าหมายจุดสูงสุดของคุณคืออะไรในการที่จะออกมานี่คือหวังดีหรือสั่งสอนแต่สั่งสอนเพื่อให้เขาจมดินแล้วก็จบไปเลยหรือไงฮะคือการสั่งสอนในครั้งนี้ผมในฐานะราษฎรผมต้องการลงโทษคุณคนในบ้านผมคุณทำแบบนี้เนี่ยมันหยามประชาชนเกินไปในการเอาเสียงของประชาชนไปโหวตให้คนอื่นผมทุ่มเทศรัทธาความรักให้คุณเอาความรักของผมเนี่ยไปให้คนอื่นคุณไปรักคนอื่นคุณหักหลังประชาชนแต่คุณบอกคุณไม่หักหลังใครคนแรกเลยที่คุณหักหลังคือหักหลังประชาชน14 ล้านคนที่เขาเลือกคุณแล้วเท่าที่ผมคือหัวใจสำคัญเลยแต่เท่าที่ผมดูคอมเมนต์เข้ามาที่ดูรายการอยู่ณตอนนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็บอกเขาก็บอกเฮ้ยคุณชูวิทย์เพ้อเจ้อคุณเชื่อผมไหม
เขาไม่ได้คิดอย่างที่บอกว่า พวกเนี้ย IO ทั้งนั้น เอา คำพูดมันจะซ้ำๆกัน นะส้มทั้งบ้านมี4เสียงเลือกส้ม แต่พอผมเปลี่ยนเรื่องนะ ฮะ ผมบอกคุณ ผมเปลี่ยนเรื่องที่จะโพสต์นะ แม่งมาอีกอย่างหนึ่งเลย แต่ผมพูดเรื่องโพสต์เรื่องส้ม มันมาละส้มทั้งบ้าน ยังไงก็เลือกส้ม พวกนี้ IO ทั้งนั้น ผมไม่เคยดูคอมเมนต์ ไม่อ่านเลย ผมไม่เคยอ่านเลย ผมไม่สนใจคอมเมนต์จะพูดยังไงก็พูด เพราะว่าผมไม่เคยห้าม ผมไม่เคยปิด ผมไม่เคยตอบโต้ โอเค แต่สิ่งที่ผมสำคัญคือ ผมก็พูดของผมไป จะพูดไปยันวันเลือกตั้งแล้วผมก็จะหยุด เพราะอะไร เพราะมันหมดหน้าที่แล้วประชาชนไปกาแล้ว นั่นคือสิ่งที่ผมยอมรับแล้ว โอเค ผมเล่นในเกมคุณ โอเค ผมไม่ไปทำอะไรนอกเกมหรอกครับ นี่คือเล่นในเกม แต่คุณกำลังจะบอกเป็นในบอกว่าคุณธนาธรเข้ามามีบทบาทเข้ามาแทรกแซงการทำงาน ใช่ ข ไหม อง ล่ะ พรรคใช่หรือเปล่า อันนี้คุณธนาธรเขาคิดยังไง พูดยังไง ฟังครับ ผมสรุปคำถามยังไงคุณธนาธรแบบตรงไปตรงมาเลย คุณเท้งนัทวุฒิเรืองปัญญาวุฒิเป็นแค่ฉากหน้า คนเคาะตัวจริง คือคุณธนาธรใช่หรือไม่ ไม่ใช่ อย่างที่ผมบอกเอาให้ชัดๆกันนะครับ ผมคิดว่าคำพูดที่คุณชูวิทย์พูดเมื่อสักครู่ไม่เป็นความจริงนะครับ กล่าวหากันอย่างนี้ใครๆก็กล่าวหาได้ กล่าวหากันอย่างนี้ใครๆก็กล่าวหาได้นะครับ สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดห่างไกลจากความจริงมาก อย่างที่ผมบอกแล้วตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนมันทำงานเป็นทีม หน้าที่ของผมในฐานะที่ผมเป็นคนก่อตั้ง ถ้าเกิดว่าพรรคมีปัญหาอะไรที่จำเป็นจะต้องให้ผมเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง แล้วมาขอให้ผมเข้าไป ผมก็เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งให้พรรคถ้าเกิดว่าต้องการให้ผมไปช่วยทำนโยบายอะไร ครับ หรือว่าต้องการแนวคิดข้อเสนอแนะเรื่องอะไร ถ้ามาขอผมก็ไปทำให้ แต่สิ่งที่พรรคไม่ได้ขอผมไม่เข้าไปยุ่ง ดังนั้นเอาให้ชัดพรรคขอให้ผมช่วยเรื่องอะไร ก็จะ เพื่อนกันมาก็เห็นคุณวิโรจน์เห็นคุณเท้งเห็นใครต่อใคร สู้รบเดินคางเคียงบ่าเคียงไหลกันมา7 ปี ดังนั้นถ้าเขาให้ขอความช่วยเหลือ ก็พร้อมเต็มที่ที่จะสนับสนุนที่จะช่วยเต็มความสามารถ แต่ถ้าให้ไปก้าวก่าย ให้ไปชี้นิ้วสั่งอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่มีแน่ๆผมเข้าใจว่าเราคือคุณชูวิทย์เข้าใจผิดเรื่องนี้แน่นอน คุณชูวิทย์เข้าใจผิดเรื่องนี้แน่นอน คือถ้าพรรคขอให้ช่วยอะไร ถ้าผมมีความรู้ความสามารถในประเด็นนั้นผมก็เข้าไปช่วย โอเค แต่ถ้าเขาไม่ขอมาช่วย ผมก็ไม่ได้ไปช่วย โอเคเขาชอบพูดเอาให้ชัด เอาของผมดีกว่าชัดกว่า ชัดกว่าอีกอะฮะ ผมชัดกว่าเขาอีก เอาให้ชัด ผมมีหลักฐานเลยเอาให้ชัด เฮ้ย ปี 62 เนี่ย คุณบริจาคเงินเนี่ย 191 ล้าน จนศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย หยุดไม่ให้คุณเนี่ย เล่นการเมืองไป 10 ปี อันนั้นไม่ชัดอีกเหรอ ผมไปกู้เงินกับใคร แล้วผมบอกว่าเขาเป็นนายทุนพรรคคนที่ผมกู้เงิน ผมต้องเกรงใจไหมคุณทิน ผมไม่ต้องเกรงใจคนที่ให้ผมกู้เงินน่ะผมจะว่าไงมันก็ได้ ผมถามว่าทำไมเขาต้องหาลือคุณต้องปรึกษาคุณล่ะ คุณรู้ไหมว่าธนาธรเนี่ยพูดเหมือนใครเป๊ะเลย ทุกประโยคเลย เดี๋ยวกำลังจะมีบุคคลที่3 ไม่ พูดเหมือนใครแล้วฮะ ไม่เป็นไร โอเค อย่างนี้คุณชูวิทย์ ไม่เป็นไร ผมอยากฟังไม่ใช่ไม่อยากฟัง ผมอยากฟังคำตอบ คุณไม่ต้องไปคู่คดีผมหรอก คุณผู้ชมอยากฟังคำตอบเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมสแกน QR Code ออนไลน์ตอนนี้เลยฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในออนไลน์ เพราะเวลาทีวีกำลังจะหมดลงแล้วนะครับ นี่ไง ไปต่อกันออนไลน์ เดี๋ยวคุณชูวิทย์จะได้ไปพูดตรงนั้นต่อแน่นอนเชโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไปเถียงสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ ไปรวมตัวกันตอนนี้ที่ออนไลน์ เดี๋ยวมาฟังคุณชูวิทย์นะฮะว่าสิ่งที่คุณธนาธรพูดวิธีการพูดของคุณธนาธรเหมือนใครเป๊ะเดี๋ยวคุณชูวิทย์จะมาเฉลยนะครับนอกเหนือจากนี้คุณชูวิทย์ตอนประมาณสักบ่ายโมงกว่าบ่ายโมง42โพสต์บอกว่าการเมืองเปลี่ยนธนาธรไปเรียบร้อยแล้ว ยังมีการใช้คำว่าลีลาปลาไหลกับคนที่ประกาศตัวว่าเป็นการเมืองใหม่มาตลอดคุณชูวิทย์หมายความว่าอะไรขยายความเพิ่มเติมในออนไลน์เต็มกับถกไปเถียงสำหรับทีวีนะครับคุณชูวิทย์ครับขอบคุณมากครับในทีวีนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไปเถียงครับสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ช่วงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณชูวิทย์คือยกมือไหว้หรือเปล่าผมไม่แน่หรือว่านวดศีรษะ นวดหน้าผากเอางี้ฮะยังอยู่กันต่อถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะเราถามคำถามแบบง่ายนิดเดียวนะครับคุณอยู่ทีมใครคือให้ความเป็นธรรมกับคุณชูวิทย์เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเรียนเชิญคุณธนาธรมาเมื่อวันอังคารก็มีการพูดถึงพาดพิงถึงคุณชูวิทย์ถึงคุณชูวิทย์ด้วยวันนี้อะไรคุณชูวิทย์ก็มาในรายการนะครับก็มาฟังความอีกด้านหนึ่งถ้าคุณอยู่ทีมคุณชูวิทย์ก็โหวตเข้ามากอไก่นะอยู่ทีมคุณธนาธรก็โหวตกันเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆเราไม่ได้ตัดสินไม่ได้ยืนยันใดทั้งสิ้นไม่ว่าจะสิ่งที่คุณธนาธรพูดหรือคุณชูวิทย์พูดอยู่ที่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับผมก็ถามคุณชูวิทย์แบบตรงไปตรงมาว่าตกลงยังไงจุดเป้าหมายของเขาในการที่ออกมาโจมตีนะฮะตอนแรกเข้าใจว่าโจมตีพรรคส้มไปมาทำไมพุ่งเป้าไปที่คุณธนาธรเยอะขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเมื่อโพสต์ตอนบ่ายโมง42 นาทีคุณผู้ชมครับมีบางช่วงบางตอนของโพสต์เขียนว่าการเมืองเปลี่ยนธนาธรไปเรียบร้อยแล้วจากคนรุ่นใหม่กลายเป็นนักการเมืองเขี้ยวลากดินถามคุณชูวิทย์ตรงไปตรงมาจุดเปลี่ยนที่คุณเห็นที่คุณธนาธรกลายเป็นนักการเมืองแบบเต็มตัวมันคืออะไรตอนไหนยังไงฮะสิ่งที่ผมอธิบายไปทั้งหมดนั่นแหละครับนั่นคือการเปลี่ยนตัวตนของธนาธรพยายามพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกลับมาเป็นส่วนดียกตัวอย่างที่ชัดเจนเลยคำว่าทหารมีไว้ทำไมธนาธรบอกก็ทหารมีไว้ลบยังไงทั้งที่พิธาเนี่ยไม่ได้มีบริบทนั้นเลยว่าหมายถึงทหารให้ไปลบรุกรานใครก็แพ้ลุกรานไม่เชื่อว่ามีลบก็ไม่ชนะคือบริบทอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการด้อยค่าเสร็จคุณก็วางแผนยังไงต่อคุณก็วางแผนเอาเรื่องทหารเกณฑ์ฉันทำสิทธิ์ให้กับทหารเกณฑ์นะทหารเกณฑ์น้อยมากนะไม่ต้องไปซักกางเกงในไม่ต้องไปทำอะไรซึ่งเรื่องนั้นน่ะมันไปทดแทนเรื่องการด้อยค่าทหารทั้งกองทัพไม่ได้มันทดแทนกันไม่ได้แต่ก็คุณก็พยายามเอาข้อเสียที่คุณพลาดไปกลับมาเป็นข้อดีก็เลยฉันใดฉันนั้นเรื่องสีเทาเหมือนกันเป๊ะเลยคุณเป็นโดนเทาไปอยู่2เพราะคุณใช้สโลแกนจริยธรรมมาตรฐานคุณต้องสูงกว่าพรรคอื่นๆเยอะเพราะคุณเอาสโลแกนมาตั้งมีเราไม่มีเทาแต่คุณโดนไป2คนคุณก็บอกนี่ไงเราให้ออกจากสมาชิกพรรคแล้วไงก็เอาทำไมคุณไปบอกอย่างนั้นนะก็ติดคุกไปแล้วอะลูกพี่มันติดคุกไปแล้วนอกจากติดคุกแล้วยังอยู่ในคุกด้วยศาลไม่ให้ประกันด้วยคุณจะไม่เอาออกจากสมาชิกพรรคแล้วคุณจะเอาอะไรก็เลยเหมือนกับว่านี่คือเป็นการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือว่าสเก็ตหมดเปลี่ยนตามสถานการณ์หมดแล้วที่สำคัญเลยคือคุณธนาธรเนี่ยถ้าคุณทินฟังดีๆท่านผู้ชมฟังดีๆในรายการนี้นะคุณฟังนะผมไม่ต้องเชื่อผมเลยนะอย่าไปเชื่อผมเพราะผมรับงานมาคุณอย่าไปเชื่อผมย้ำอีกแล้วรับงานเดี๋ยวคุณมาตกลงรับงานใครว่ารับงาน13.9 ล้านเนี่ยที่เขาเลือกกันไงรับงานประชาชนคุณทินคุณว่าธนาธรพูดเหมือนทักษิณไหมที่กำลังจะบอกว่าการพูดเริ่มเหมือนใครสักคนหนึ่งแล้วคุณว่าเหมือนไหมมีอะไรก็มาปรึกษาผมเนี่ยแหละผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยหรอกนะทำไมเขาไม่ไปปรึกษาเท้งอ่ะทำไมต้องมาปรึกษาคุณเป็นอะไรเหรอกรรมการบริหารก็ไม่ใช่เหรอทำไมคุณทำตัวเหมือนกับทักษิณเป๊ะเลยอ่ะคุณต้องเข้าใจประเด็นนี้นะว่าพรรคเพื่อไทยก็คือทักษิณพรรคส้มก็คือธนาธรโอเคอย่างนี้ครับคุณชูวิทย์ได้พาดพิงถึงพรรคส้มแล้วก็ชื่อของคนในพรรคส้มบางคนโดยเฉพาะคุณรังสิมันต์โรมซึ่งตอนนี้ได้รับเกียรติคุณรังสิมันต์โรมอยู่ในสายกับเรานะครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนให้พื้นที่มาถามกันนิดนึงนะฮะคุณชูวิทย์โอเคนะทำไมจะไม่โอเคล่ะน้องโรมสวัสดีครับคุณโรมสวัสดีครับน้องโรมสวัสดีครับขอบคุณให้เกียรตินะฮะทีมงานขอเสียงเพิ่มขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณโรมเลยเอาขึ้นนิดนึงนะฮะคุณโรมสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายจากสระแก้วครับตอนนี้ผมกำลังช่วยหาเสียงคุณสัตพัฒน์เบอร์ 2อยู่เลยฮะโอเคคุณรังสิมันต์โรมคุณชูวิทย์ก็พูดในรายการเนาะในรายการถกไม่เถียงก่อนหน้านี้นะบอกว่าจริงๆคนที่เป็นนายทุนตัวจริงคนที่เป็นคนคุมบังเหียนอยู่เบื้องหลังจริงๆนี่คือตามที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยคือคุณธนาธรมันไม่ใช่คุณรังสิมันต์โรมไม่ใช่คุณวิโรจน์ไม่ใช่คุณเท้งหรอกสุดท้ายคนที่ทุบโต๊ะคือคุณธนาธรเคยมาทุบโต๊ะให้เราหรือเปล่าฮะต้องให้เกียรติผู้บริจาคหลายๆคนของพรรคประชาชนหน่อยนะครับแล้วก็สมาชิกพรรคเนาะผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็คือพรรคการเมืองที่ได้รับยอดบริจาคหลายๆด้านเนาะทั้ง
บริจาคที่พี่น้องประชาชนแห่มาบริจาคกันนะครับบางคนสมัครสมาชิกก็อยากจะสนับสนุนเราเป็นพรรคการเมืองที่มีสมาชิกตลอดชีพเยอะพอสมควรนะครับนี่ยังไม่นับว่าทุกครั้งที่มีฤดูกาลเสียภาษีนะครับก็จะมีคนบริจาค500ผมคิดว่าเรื่องแหล่งรายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแน่นอนเราคงไม่ได้มีเยอะเหมือนพรรคการเมืองอื่นนะครับเราไม่ได้มีเงินไปซื้อเสียงอะไรเหมือนกับพรรคการเมืองอื่นนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าจะมาโจมตีว่าเราถูกครอบงำโดยใครเนี่ยนะครับอาจจะต้องให้เกียรติกับพี่น้องประชาชนที่เขาอุตส่าห์มาบริจาคเงินหรือสนับสนุนพรรคประชาชนด้วยนะครับฮะแล้วคุณรวมเคยมีอะไรไปปรึกษาคุณธนาธรบ้างไหมฮะเพราะว่าคุณธนาธรก็พูดในรายการก่อนหน้านี้นะวันอังคารบอกว่าบางทีเนี่ยทั้งพรรคอยากจะปรึกษาผมในประเด็นนี้ก็จะมาปรึกษาผมก็จะเข้ามาช่วยในประเด็นนี้ประเด็นนั้นๆเคยไหมฮะเคยส่วนตัวเคยจริงๆผมว่าเรื่องการปรึกษาหรือเรื่องการพูดคุยกันเนี่ยนะครับมันถามว่ามันมีได้ไหมผมว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันผิดกฎหมายนะครับแล้วก็การพูดคุยกันเนี่ยมันก็สามารถพูดคุยกันได้อยู่แล้วคุณธนาธรก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของเราดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการพูดคุยกับคุณธนาธรในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ผู้ที่ช่วยกันมานะครับทำงานกันมาตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่เนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรที่เสียหายเราไม่ได้มีความพยายามในการที่จะปิดบังอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ามีความพยายามในการโยงเรื่องต่างๆนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็คงเป็นประเด็นในการที่จะทำลายทางการเมืองเรามากกว่าอย่างก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามโยงเรากับบิ๊กโจ๊กมารอบนี้ก็เรื่องคุณธนาธรอีกผมกำลังสับสนเหมือนกันครับว่าตกลงเนี่ยนะครับอย่างขออนุญาตนะครับพี่ชูวิทย์เนี่ยจริงๆรักกันดีนะครับก่อนแกไปสกอตแลนด์เนี่ยเรายังล่ำลาด้วยดีอยู่เลยนะฮะจริงๆเนี่ยเข้าใจในความผิดหวังของพี่ชูวิทย์นะครับพี่ชูวิทย์เนี่ยนะครับทำอาจจะเรียกว่าแคมเปญนะในลักษณะที่ต่อต้านพรรคภูมิใจไทยมานานแล้วก็อาจจะผิดหวังนะครับซึ่งเรื่องนี้เราเข้าใจแล้วเราก็พยายามอธิบายถึงเหตุและผลต่างๆนะครับแต่ต้องไม่ลืมนะครับอย่างเมื่อกี้เท่าที่ผมฟังเนี่ยมีทั้งตั้งประเด็นเรื่องทหารมีไว้ทำอะไรต่างๆทั้งที่มันเป็นคำพูดนะครับที่เราพูดในช่วงของการเลือกตั้ง66ถามว่าทำไมถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับคำนี้จริงๆเนี่ยทำไมตอนปี66เนี่ยคุณยังมาช่วยเราหาเสียงอยู่เลยทำไมตอนนั้นคุณไม่ต่อต้านเราตั้งแต่วันนั้นทำไมถึงมาต่อต้านเราวันนี้นะครับพี่ชูวิทย์เนี่ยยังไปช่วยปั่นจักรยานกับคุณไอซ์อยู่เลยแต่ว่าไอ้คำพูดนะครับว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยมันพูดกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับนี่ยังไม่นับว่าเราก็อุตส่าห์พยายามชี้แจงนะครับว่าเวลาพูดคำว่าทหารมีไว้ทำไมซึ่งจริงๆผมเชื่อครับพี่ชูวิทย์เนี่ยจบรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์มาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมเนี่ยนะครับรู้ดีอยู่แล้วว่าคำพูดนั้นเนี่ยเราหมายถึงพลเอกประยุทธ์เราหมายถึงคนที่ไปเอาทหารมายุ่งการเมืองเราไม่เคยเหมารวมทั้งหมดนี่ยังไม่นับนะว่าผมเนี่ยเพิ่งไปหาเสียงที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยค่ายทหารส่วนใหญ่นะครับในปราจีนบุรีเนี่ยเลือกเรานะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาที่พยายามมาจุดกระแสว่าพวกเราด้อยค่าทหารต่อต้านทหารเนี่ยผมว่ามันต้องพิจารณาจากความเป็นจริงด้วยเราเนี่ยนะครับมีนโยบายในการส่งเสริมป้องกันประเทศแต่ลองถามกลับฮะไอ้พรรคการเมืองที่บอกว่ารักชาติเนี่ยคุณจะทำอะไรนะครับคุณจะทำอะไรกับไอ้สิ่งที่คุณบอกว่ารักชาติปากพูดอย่างเดียวว่ารักชาติแต่ไม่มีนโยบายไม่มีรายละเอียดไม่รู้จะทำเมื่อไหร่จะทำอย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันต้องมองให้ขาดว่าวันนี้การเลือกตั้งเนี่ยมันมีผู้กำกับหนังอยู่และคนที่จัดวางจัดดำเนินการสิ่งเหล่านี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันต้องมีคนได้ประโยชน์จากการโจมตีพรรคประชาชนผมยืนยันอีกครั้งครับว่ามันแน่นอนอยู่แล้วการเลือกตั้งมันต้องดำเนินต่อไปถูกไหมฮะเมื่อดำเนินต่อไปมันต้องมีคนได้คะแนนและเสียคะแนนคำถามก็คือว่าความพยายามในการทำลายพรรคประชาชนวันนี้เนี่ยต้องการให้คะแนนเนี่ยไปเพิ่มที่ใครโอเคอย่างนี้นะคุณโรมเท่าที่ผมสนทนาคุณชูวิทย์มาเนี่ยก็ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับผมพยายามจะจับใจความว่าทำไมเขาถึงมาโจมตีพรรคประชาชนโดยเฉพาะคุณธนาธรนะครับก็เพราะว่าอันนี้ถ้าผมพูดผิดพี่ชูวิทย์แก้ผมเลยนะฮะผมสรุปเอานะฮะความหมายคือว่าคุณชูวิทย์กำลังจะบอกว่ามีการกลับไปกลับมาเป็นนักการเมืองเพิ่มมากยิ่งขึ้นพอโดนจับประเด็นนี้ปุ๊บก็เลยพลิกสถานการณ์เปลี่ยนเป็นพูดอีกประเด็นหนึ่งไปนึกออกไหมครับมีข้ออ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับเรื่องของทหารนะบอกว่ามีทหารไว้ทำไมก็กลายเป็นว่าพอโดนโจมตีหนักๆก็กลายมาบอกอ๋อเราพูดถึงทหารชั้นผู้น้อยไงนะมีส้มไม่มีเทาพอพรรคของตัวเองไปเจอเทา2 คนก็มาอีกมุมนึงบอกอ๋อก็เราจัดการแล้วไงนึกออกไหมฮะมันกลายเป็นคุณชูวิทย์ก็เลยตีความว่าให้แบบนี้มันคือเรื่องของการเป็นนักการเมืองเขี้ยวลากดินหรือเปล่าฮะพอเจอกับสถานการณ์แล้วพลิกแพลงเ
ปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะคือด้วย ตอบประ ค เด็น วาม นี้ยัง เคา ไง ร ค พ รับ นะฮะด้วยความเคารพนะครับผมน้อมรับในคำวิจารณ์ทั้งหมดนะครับแต่ผมคิดว่าคำวิจารณ์มันต้องตั้งอยู่บนข้อเท็จจริง อย่างเรื่องทหารมีไว้ทำไมเนี่ยผมว่าผมชี้แจงชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็เราก็มีคนในพรรคที่เป็นอดีตทหารด้วยซ้ำบางท่านก็เป็นพลเอกด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นนี่ผมคิดว่าอย่าเอาประเด็นนี้มาจุดเลยนะครับมันไม่มีทางจุดติดหรอกแล้วผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ยก็จะรู้ทันนะครับแต่ว่าในเรื่องของคำอธิบายคำชี้แจงอื่นๆเนี่ยนะครับแน่นอนว่าคุณจะมองว่าเราเป็นนักการเมืองไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราน้อมรับในคำวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมก็ยืนยันว่าเนี่ยเวลาเราบอกว่ามีส้มไม่มีเทาเนี่ยสิ่งที่เราพยายามสื่อสารเรื่องนี้คือเราต้องการจะสื่อสารให้เห็นว่าคุณต้องเอาพรรคส้มเนี่ยไปปราบเทาคุณต้องเอาพรรคส้มเนี่ยไปใช้ในการจัดการเรื่องนี้ผมพูดเรื่องสีเทาเรื่องทุนสีเทามาตั้งแต่ก่อนที่จะมาช่วงฤดูกาลเลือกตั้งด้วยซ้ำไปอย่างกรณีเบนจามินเนาะที่ไปเชื่อมโยงกับต่างๆบางคนเป็นอดีตผบ.ทบ.อะไรต่างๆเนี่ยผมพูดตรงไปตรงมาว่าเราเนี่ยชูประเด็นนี้เพื่อที่จะต้องการปราบเครือข่ายสแกมเมอร์ปราบเครือข่ายทุนสีเทาทั้งหลายที่กำลังยึดประเทศไทยและแน่นอนเราไม่ปฏิเสธครับว่าถ้ามันมีคนของเราที่เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแน่นอนเราเสียใจเราไม่เคยปฏิเสธความรับผิดชอบนะฮะแต่สิ่งที่เราพยายามทำให้เห็นว่าเมื่อเรื่องนี้มันมาเคาะประตูบ้านเราสิ่งที่เราทำก็คือเราไม่เคยเว้นใครเราไม่เคยปล่อยนะครับให้คนเหล่านั้นนะครับกลับเรียกว่าได้มาพิสูจน์ตัวเองโดยการเป็นส.ส.ไปด้วยเนี่ยสิ่งที่จริงๆเนี่ยสิ่งที่พี่ชูวิทย์ก็ดีหรือสังคมควรจะโฟกัสเนี่ยนะครับคือทำไมโอเควันนี้พรรคส้มเนี่ยผิดพลาดในเรื่องของการคัดกรองเราไม่เคยปฏิเสธว่าเรามีข้อผิดพลาดแต่สิ่งที่เราควรจะคิดต่อก็คือใครนะครับจะผิดมากกว่ากันระหว่างคนที่ผิดพลาดในการคัดกรองแล้วเอาออกกับคนที่ผิดพลาดในการคัดกรองแล้วยังปล่อยให้คนเหล่านี้เนี่ยยังสามารถหาเสียงได้บางคนเนี่ยนะครับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำนะครับดังนี้ผมพยายามชวนคิดในมุมนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าพี่ชูวิทย์เนี่ยนะครับปรารถนาดีต่อพวกเราจริงๆเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าสิ่งที่เราควรจะทำสำหรับในวงการเมืองพี่ชูวิทย์เคยเป็นส.ส.มาก่อนเนาะสิ่งที่เราควรจะทำในวงการการเมืองก็คือเราจะสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองจริงๆได้ยังไงคือจะทำยังไงให้นักการเมืองสีเทาเมื่อมันมีประเด็นข้อคอรหามีพยานหลักฐานพอสมควรเขาควรจะมีการแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองก่อนที่จะคำพิพากษามันจะออกมานะฮะได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมถามคุณชูวิทย์แน่นอนแล้วว่ามันมีพรรคอื่นทำไมคุณชูวิทย์ไม่ตีด้วยนะครับเอาไปงี้ผมมีประเด็นหนึ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์แล้วผมจะถามเป็นคำถามสุดท้ายถามคุณเลยนะฮะคุณชูวิทย์โพสต์บอกว่าธนาธรทุบโต๊ะพรรคส้มไม่มีใครกล้าเถียงจริงไหมฮะอย่างแรกก่อนต้องถามว่าธนาธรไปทุบโต๊ะตอนไหนอันนี้ต้องอันแรกก่อนนะครับก่อนที่จะบอกว่ามีการทุบโต๊ะแล้วจะเถียงหรือไม่เถียงมันต้องถามว่าทุบเมื่อไหร่ทุบที่ไหนทุบตอนไหนอันนี้ผมว่ามันไม่มีข้อเท็จจริงนี้ก่อนนะครับแล้วก็อันที่สองเนาะถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่เนาะตอนที่คุณธนาธรจะเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยการเถียงกับคุณธนาธรเป็นการเถียงที่สนุกมาก ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ใช่พรรคการเมืองคือตั้งแต่ย้อนกลับไปตั้งแต่อนาคตใหม่อ่ะมันพิสูจน์ตั้งแต่ต้นเลยว่า DNA เราอะนะครับไม่ใช่สไตล์แบบสั่งซ้ายหันขวาหันได้โอเคแถมมีประเด็นหนึ่งสั้นๆนะครับอีกนี่ก็มาจากโพสต์ของชูวิทย์เหมือนกันนะฮะของคุณชูวิทย์นะฮะโรมไอซ์วิโรจน์คนไฟแรงแต่เงินไม่แรงต้องฝืนเอ่ยชื่อโหวตอนุทินไปครั้งแรกเห็นหน้าแล้วเข้าใจน้องผมได้ยินไม่ชัดเมื่อกี้ฮะตอนที่คุณโหวตให้คุณอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้ฝืนโหวตป่ะฮะไม่มีใครเต็มใจโหวตหรอกครับพูดกันตรงๆนะไม่มีใครเต็มใจโหวตอย่างนี้นะฮะคือพูดกันตรงๆนะครับวันนั้นเนี่ยเอาง่ายๆถ้าฟังจำได้ไหมครับคุณชัยเกษมพูดกับคุณสรยุทธ์ว่าตัวเองเป็นตุ๊กตาหน้ารถเนาะอันนี้ที่หนึ่งอันที่สองก็คือเอากระดานคนที่เป็นแคนดิเดตนายกมาเนี่ยไม่มีใครบ้างมีคุณชัยเกษมซึ่งแกบอกเป็นตุ๊กตาหน้ารถมีคุณอนุทินนะครับมีพลเอกประยุทธ์มีพลเอกประวิตรมีคุณธีรพัฒน์มีคุณจุรินทร์ผมถามจะให้ผมเลือกใครถ้าสมมติวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้นายกรัฐมนตรีเราจะไปกลับไปเลือกสองคนนั้นไม่ได้อีกแล้วถ้าดูจากบรรทัดฐานกรณีของพิธาถูกต้องจำได้ใช่ไหมครับตอนที่พิธาเสนอรอบที่สองมีคนคัดค้านว่าเสนอยติซ้ำไม่ได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือโอกาสที่
คนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะอย่างพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนะครับคุณพีรพันธ์หรือคุณจุรินทร์เนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีหนึ่งในนี้จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีสูงมากซึ่งเราก็ไปเดากันเองฮะว่าใครจะเป็นใคร โอเค ถ้าไม่ได้กลุ่มนี้อีกก็ต้องไปเอาคนนอก ซึ่งก็ไม่รู้อาจจะเป็นคนที่พี่ชูวิทย์รู้จักก็ได้นะครับ ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราคำนวณทุกอย่างแล้วอะครับ ก็เลยต้องไปทางนั้น เราอุตส่าห์นะครับเราเรียกร้องมาตั้งแต่ยุคคุณองค์เองยังไม่โดนอะไรนะฮะเราบอกว่าคุณต้องยุบสภา โอเค มันดูแล้วมันก็ชัดเจนว่าคุณไปต่อยากมาก ความชอบธรรมคุณไม่มีแล้ว แต่ว่าเขาไม่ยุบสภาดังนั้นในสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือยุบสภา โอเค แล้วก็ เข้าใจ ไม่ได้ ครับ ต้องการที่จะโหวตคุณอนุทิน ได้ครับ แต่เมื่อสถานการณ์มาถึงจุดนั้น เราก็ดูแล้วว่าต้องหาคนที่มันจะต้องไปคุยกับสวด้วยเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ ก็คือคุณอนุทิน เกิดซึ่งเราก็มองว่าคุณอนุทิน ได้ น่าจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการ ได้ครับ คุยกับสวมาก ได้ นะครับ คุ เป็ ณ น รว ลั ม กษ โอ ณะ เค แบบ ขอบ นั้น ขอบคุณมากคุณรวมแป๊บเดียวสั้นๆนี่ผมถามคุณชูวิทย์แล้วกันเพราะ ขอบคุณครับ คุณถามประเด็นนี้ว่าหน้ากระดานมีอยู่แค่เนี้ตกลงจะต้องเลือกใคร ถ้าเป็นคุณชูวิทย์ตอนนั้นสถานการณ์เดียวกับพรรคส้มฮะต้องเลือกใครฮะระหว่างคุณชัยเกษมคุณอนุทินกับคนอื่นๆที่มีอยู่ในกระดานนะครับเขากำลังจะบอกว่าอันเนี้ยประเด็นนี้โหวตให้คุณอนุทินเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะว่ามีอำนาจในการที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญมากที่สุดเขาก็เลยถาม ไม่ใช่ ต่อ ตัว ว่า เลือกดีที่สุดนะฮะไม่ใช่ตัวเลือกดีที่สุดนะฮะ ณ เรา ตอนนั้น ไม่มีตัวเลือกไหนดีเลยฮะ ไม่มีตัวเลือกไหนดีเลย แต่ว่าอย่างน้อยๆ ก็คือยังพอเห็นทางกับการโหวตคุณอนุทินคุณชูวิทย์คิดยังไง ถ้าเขาบอกอย่างเงี้ยบอกก็ไม่รู้ว่าต้อง ใครบอก คุณโรมเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่า โอ้ ต้องโหวตให้คุ คุณ ณ อ โร นุ ม ทิน ไม่มีอะไร ผมอยากบอกน้องโรมขอให้โชคดีในการเลือกตั้งครั้งนี้ เอา ขอให้น้องโรมได้กลับมาเป็นสส ฮะ แล้วก็ทำหน้าที่ ฮะ เป็นตัวแทนให้กับประชาชน ผมอวยพร ผมไม่มีอะไรคุยกับคุณโรม ขอบคุณครั นะ บ ขอบคุณมากเลยครับ ไม่มีอะไรที่จะติโรม อ่า เพราะโรมเขาอยู่พักส้มเขาก็ต้องพูดอย่างนั้นน่ะ โอเค เออ อย่างนี้นะคุณโรมคุณชูวิทย์สั้นๆนิดเดียวตอนนี้ผมดูโหวตนะฮะโหวตเข้ามาประมาณ 7-8 พันโหวตแล้วนะครับณตอนนี้นะฮะปรากฏว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งอยู่ทีมคุณชูวิทย์นะฮะมากกว่าคุณทีมธนาธรนะฮะอันนี้ให้คุณโรมได้รับทราบไว้ ว่าตอนนี้คนที่ดูรายการอยู่นะฮะ เข้าใจฮะอันนี้เป็นการโหวตแบบที่มือถือหนึ่งเครื่องโหวตได้หนึ่งครั้งหรือเปล่าฮะหรือว่ากดซ้ำกันได้ มือถือหนึ่งเครื่องโหวตได้หนึ่งค เม รั้ง ลได้ โหวตได้หนึ่งครั้งครับ ตามไอพีใช่ไหมฮะ โหวตได้หนึ่งครั้งครับ โอ ตาม เค อาเขา โอ ยู เค ทูบครับไม่เป็นไรนี่แจ้งให้รับทราบไว้นะครับมาตอนนี้ ได้ครับได้ครับ นะครับคุณรวมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ไม่รบกวนเวลาละนะฮะ ครับ ก็คือ ขอบคุณนะครับ ฟังคุณรวมอธิบายขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะคุณชูวิทย์เราไปกันต่อแล้วฮะ ผมรักคุณโรม อ่ะ ก็บอกแล้วไงรัก มีใจให้ อ๋อ ไม่ได้มีอะไรที่จะไปขัดแย้ง ผมเคยเป็นหัวหน้าพัก อืม คุณโรมอายุ 15เองมึงตอนนั้นน่ะ อืม แล้วผมก็รู้ว่าการบริหารพักเนี่ยเป็นยังไง อืม ตอนที่ผมตั้งพักต้นตระกูลไทยปี 2546 ฮะ ไม่รู้คุณโรมอายุเท่าไหร่ อืม แต่สิ่งที่สำคัญในการรันพักการเมืองเนี่ย ครับ คุณต้องรู้ว่าทุกพักมันก็มีแหละครับ อือฮึ คุณบอกพักรุ่นเก่ามันก็มีมุ้งมีอะไร ซึ่งคุณต้องฟังความหลากหลายภายในพัก อืม คุณบอกมีความเสมอภาคในพักคุณเป็นพักคอมมิวนิสต์เหรออ ม ถึงทุกคนจะเสมอภาคกันแม้แต่พักคอมมิวนิสต์ยังต้องฟังโปลิตบูโร9 คนเลย ที่มีสีจิ้นผิง อืม คุณบอกว่าพักการเมืองเนี่ยผมเลือกปี 66 ก็ตอนปี 66นี่ผมสู้กับภูมิใจไทย อืม ชุลมุนกันอยู่ อืม ผมเลือกคุณมันไปผิดอะไรล่ะ แล้วทำไมไม่ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของทหารมีไว้ทำไมนั่น ผมจะไม่รู้เลยผมไม่ได้ไปยินไม่ได้ฟังคุณผมฟังแต่เรื่องกัญชา สู้กับกัญชา เมากัญชาอยู่ เมากัญชาอยู่ ผมจะไปฟังอะไรล่ะตอนนี้เพราะตอนนี้มาเปิดไอ้พี่ธานพูดงี้ได้ไงวะเอาถูกไหมแล้วถามว่ามีผลไหมก็ไม่รู้สิคุณไปเดินตามตลาดอะตามตลาดเขาด่าคุณอยู่อะคุณอย่ามาให้ผมพูดเลยแล้วตามตลาดไปไหนเขาก็ด่าคุณอยู่ไม่ใช่เหรอว่าเอาพี่ธานไม่ช่วยทำไมล่ะไม่ช่วยทำไมคือผมไม่มีอะไรที่ต้องไปเถียงกับโรมเพราะโรมเนี่ยเขาทำงานผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าผมพูดผิดก็รีวิวใหม่ผมใหม่ได้ โอเค คือโรมถ้าผมเปรียบเทียบ ก็เหมือนพนักงานบริษัทละครับ พนักงานบริษัทจะไปพูดง้างกับเจ้าของบริษัท โอเค มันจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะเขาก็ต้องพูดไปในโทนนั้น ผมถึงบอกว่า ครับ ผมไม่มีอะไรจะคุยกับเขาหรอกก็ ได้ ขอ ครับ อวยพรให้เขาโชคดี ได้ครับคุณชูวิทย์เอางี้เราพูดถึงประเด็นเรื่องของคุณชูวิทย์กับพรรคส้มมาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออยากให้คุณชูวิทย์วิเคราะห์การเมืองในฐานะ คุณก็ติดตามเรื่องของการเมืองด้วยนะฮะ ครับ โดยผมจะมีโพลนะทีมงานเราเตรียมโพลมาแล้วนะครับก็คือโพลของสถาบันพระปกเกล้านะครับโดยโพลนี้เขาบอกเลยนะฮะว่า ไม่ใช่นิด้านะ ไม่ใช่นิด้า นิด้า แต่เป็น โอเค ทำไมล่ะนี่ เอานี่ได้นี่ผอคนนั้นมันส้มอ่ะ เอ้า ไอ้ผอนั่นน่ะ
สุวิชา พี่ อาจารย์สุวิชา อะไรเนี่ย เป้าอารีนี่นะ ไม่นามสกุลภูเก็ตอะ อ๋อนั่นไม่ใช่ อันนั้นมันไม่ใช่นิด้าเนาะ นั่นนิด้าพออะไรอยู่นิด้าเลยนะที่พูดส้มอย่างนั้นส้มอย่างนี้ อ๋อ พักนี้ดีอย่างนั้นพักนี้ดีอย่างนี้ไม่ดีไม่เลือกนี้จะไปเลือกพักไหน อ๋อ คือผมบอกนิดเดียว ฮะ อาจารย์ทั้งหลายเนี่ยคือการพูดเรื่องการเมืองเนี่ย อืม คุณต้องพูดให้คนเขาคิด อืม ไม่ได้พูดให้คนเขาเชื่อ อืม เพราะฉะนั้นความเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ไปบอกเขาว่าให้เชื่อตามนี้ อืม เพราะการเมืองมันไม่มีความเชื่ออ อฮึ ผมเชื่อในลัทธินี้ ผมเชื่อในลัทธินี้มันไม่ใช่ความผิด มันคือความเชื่อ มันเป็นความเชื่อ เพราะฉะนั้นการสอนของคุณเนี่ยไม่ใช่ไปบอกว่าพรรคส้มดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ถ้าคุณไม่เลือกพรรคส้มเนี่ยประเทศจะสูญสลาย ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมก็ต้องบอกว่านี่มันการสอนผิด นี่ไม่ใช่วิธีที่ถูก ผมไม่เคยไปบอกให้ใครมาเชื่อผม แต่ผมสอนให้คุณคิด คุณจะคิดยังไงเนี่ยมันเป็นสิทธิของคุณ รวมถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่เขาคิดยังไง ที่ ก็ โหว เป็น ต สิทธิ์ ก็เหมือนกัน อ่า ใครจะด่าผมก็เต็มใจให้ด่าไง แต่ถ้าอย่างโลมเนี่ยผมก็ไม่รู้จะคุยอะไรเพราะเขาเป็นลูกจ้างพรรคส้มอยู่เขาก็ต้องพูดอย่างนั้นนะ โอเค อย่างนี้นะ กลับมาที่โพลนิดนึงนะครับ ก็คือสถาบันพระปกเกล้านะฮะ ไม่ใช่นิด้านะครับ เป็นโพลเชิงวิชาการเพื่อสะท้อนความจริงทางการเมืองด้วยความเป็นกลางเขาบอกอย่างนี้ฮะ และความเป็นจริงด้วยนะครับ โดยสำรวจเมื่อวันที่ 8 ถึง 11 มกราคมนะฮะ จากจำนวน 2,000 ตัวอย่างหัวข้อเลือกตั้ง 69 ใครเหมาะสมเป็นนายกคนใหม่ในสายตาของประชาชน ซึ่งเมื่อถามว่าใครคิดว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาประเทศได้จริง โพลขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ คิดว่าใครสามารถแก้ปัญหาประเทศได้จริง 26.2% ยังไม่มีบุคคลที่เหมาะสมนะฮะ ส่วน 18.8% เนี่ยคือคุณนัทพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคุณเท้งนะจากพรรคประชาชน 18.8% รองลงมาอันดับ 3 อยู่ที่คุณอนุทินชาญวีรกูล ภูมิใจไทยอยู่ที่ 16.9 ส่วน 10.9% นะฮะก็คือพรรคเพื่อไทยนะอาจารย์เชน คือยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะฮะแล้วก็ต่อมาอันดับที่ 5 ในโพลนะคุณชูวิทย์ 10.2% คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นี่ฮะ คือตอนเนี้ยโพลอันนี้ก็กลายเป็นว่าส้มมาแรงกว่าพรรคอื่นๆนะครับ ในตัวของ มาแรงตรงไหน คุณคิดว่าใครสามารถแก้ปัญหาได้คุณเท้งมา 18.8%แซงหน้าคุณอนุทินฮะ คุณเอาอนุทินไปบวกกับเชนนี่ กลายเป็น 26 27 มันมากกว่า อ๋อ คุณกำลังจะเอา 2 อันมาบวกกัน 18 ก็มันไม่มีใครได้เกิน 250 อยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นจากนี้คุณชูวิทย์กำลังจะวิเคราะห์และบอกคุณผู้ชมว่าเฮ้ยผมวิเคราะห์การเมืองอนาคตรัฐบาลน่าจะเป็นคุณอนุทินกับคุณยศนันท์จับมือกันจัดตั้งรัฐบาลใช่หรือไม่ คุณเคยเห็นไฮโลไหม แล้วเขาเล่นโดยที่เขาไม่ปิดถ้วยอะคุณเห็นเลยว่าเบอร์อะไรออก คือยังไงเนี่ย พักน้ำเงินกับพักแดง จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ให้พักส้มเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้าน นี่คุณชูวิทย์ฟันธงงี้เลยเหรอ คือมันต้องเป็นสูตรนี้ มันเป็นสูตรนี้ ก็เพราะอะไรล่ะ หรือคุณจะโหวตอนุทินเป็นรอบสอง ยกเว้นว่าคุณจะปาไหลตัวจริงเลยนะเนี่ย แล้วก็บอกว่า ผมจำเป็นต้องเสียสัตว์เพื่อชาติครับ ผมจำเป็นต้องโหวตคุณอนุทินอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าไม่โหวตอนุทินแล้ว ประเทศไทยไม่มีทางออกครับ แต่เขาพูดชัดเจนว่าจะไม่โหวตให้คุณอนุทินนี่ เอาคุณก็พูดไปถ้าอาจจะบิดได้นี่ไง ก็บอก เอ้า เสียสัตว์เพื่อชาติไงคำประโยคนี้เนี่ยนักการเมืองเขาชอบใช้อยู่แล้ว ผมจำเป็นต้องโหวตถ้าไม่โหวตเนี่ยประเทศไทยมันถึงทางตัน ถ้าเป็นอย่างที่คุณชูวิทย์พูดเท่ากับว่าก็คือเป็นนักการเมืองแบบเก่าๆสิฮะถ้าเป็น เอา ย่ง ผม นี้ ไม่รู้ไงว่าถึงเวลานั้นเขาอยากร่วมรัฐบาลแล้วอะปัญหามันอยู่ที่ตรงไหน ปัญหามันอยู่ที่คะแนนที่ออกมาคณิตศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยของประเทศไทยมันเป็นคณิตศาสตร์เฉพาะของประเทศไทย และความหลากหลายของพรรคการเมืองจำนวนตั้ง 3-40 พรรคที่ลงเนี่ยดังนั้นคุณประเมินอะไรได้ผมก็จะประเมินได้อย่างเดียวก็คือ อันดับหนึ่งกับอันดับสามเขาจับมือกัน อันดับหนึ่งคือ อันดับหนึ่งก็ถ้าเกิดเป็นน้ำเงิน คิดว่าน้ำเงิน ผมเป็นน้ำเงิน โอเค อันดับสามเพื่อไทย อันดับสองไปเป็นฝ่ายค้าน ก็มันเป็นสูตรนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว1 กับ 3ก็จับกันเป็นรัฐบาลทุกครั้งอะ ถ้าอย่างนั้นทีมงานเอาจอเข้ามาใกล้ๆให้คุณชูวิทย์ดูนิดนึงนะฮะ อันนี้คือสมการทางการเมืองให้คุณชูวิทย์ดู เอาขึ้นไปแล้วฮะ ความเป็นไปได้ ทีมงานของผมน้องจูน่ารักมาก ระวังสะดุดล้มนะลูกนะฮะจะนานๆได้ออกทีวีทีนึงมาโอเค แล้วอยู่หลังทีวีด้วยนะฮะ คุณชูวิทย์ดู เดี๋ยวเขาขึ้น ไหน เอาขึ้นมาเลยฮะ ไหน ปึ้ง นี่สมการฉากทัศน์จัดตั้งรัฐบาล คิดว่าอันไหนเป็นไปได้มากที่สุด น
เดี๋ยวดูวินโดว์ได้นะฮะ เอานี่ไง คิดว่าจะเป็นอันไหน นี่ไง อันนี้ไง ก็คือเพื่อไทยภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ ใช่ ความเป็นไปได้มากที่สุดคืออันนี้ ใช่ เพราะว่าถ้ามีประชาธิปัตย์ก็ไม่มีกล้าทำมันก็โอเคเนี่ยเขาพูดกันอยู่แล้วนี่ แต่เพียงแต่ว่าสูตรคะแนนน่ะพรรคประชาธิปัตย์จะทำได้เท่าไหร่อภิสิทธิ์นี่เป็นของรีโนเวทมันไม่ใช่ของใหม่นะผมเรียกว่าของรีโนเวทแล้วดังนั้นต้องดูที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคกล้าทำเนี่ยใครคะแนนเยอะกว่าก็ดีดออกไปซะเนี่ยดีดออกไปซะเพราะว่าคุณเห็นกล้าทำไหมกล้าทำนี่ไม่ได้อยู่ในโพลเลยด้วยซ้ำทุกโพลไม่มีเพราะกล้าทำเขาใต้ดิน ใช้คำนี้เหรอใต้ดิน เขาใต้ดินเพราะเขาบอกเขาลุยไงเขาเป็นคนแบบไม่อยากจะพูดมาก ไม่อยากจะไปดีเบตปราศัย เอาถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโป้งที่อันดับ3เนี่ยคุณโป้งไปเลยพอโป้งไปโป้งคนนู้นมาแทน แล้วคุณเห็นอะไรเกิดขึ้นไหมคุณดูคนนี้ดีๆนะเนี่ยเพื่อไทยใช่ทำไมถึงมาได้ทำไมหลังๆนี่คะแนนมาแบบนิ่งๆบึ้บหมายถึงอาจารย์เชนยศชนะเพื่อไทยใช่คุณสังเกตดูว่าเขาใช้เวลาหรือใช้วิธีการทำงานยังไงนิ่มๆไปเนิบๆแต่คะแนนมาแล้วทำไปยิ่งทีพรรคประชาชนพรรคส้มนะสารวันเตี้ยลงเดิมก็บอกว่าเขาโอ้ไปถึง30-40นู่นนะอะไรไม่มีไอ้คนที่ไม่เลือกใคร40ลงมาเป็นเท้งแต่ตอนนี้อนุทินกับเท้งก็ใช้ใกล้กันแล้วถ้าอนุทินไปรวมกับเชนมันก็เกินเท้งไงมันไม่เห็นจะดูยากเลยการเมืองไทยมันการเมืองชาวบ้านโอเคเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเป็นแถวล่างนี่นะแถวล่างก็คือเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์หรือเพื่อไทยภูมิใจไทยกล้าทำก็คุณดันไปทำอย่างนั้นไงเพราะว่าอภิสิทธิ์เนี่ยเขาต้องพูดอย่างนั้นว่าเขาไม่เอากล้าทำเพราะว่าเขากลับมาประการแรกเฉลิมชัยมึงไปรวมอยู่กล้าทำประการที่2กูต้องการคะแนนภาคใต้ประการที่3กูจะเอาคะแนนกรุงเทพชนกับประชาชนมึงไม่เทากูก็ไม่เทามึงไม่เอามึงไม่เอาเทากูไม่เอากล้าทำเลยชัดกว่าอีกเพราะฉะนั้นวันที่8ไฮโลเปิดถ้วยแทนมันไม่ต้องไปนะทีนี้พอรู้ตัวแล้วไงคนที่รู้ตัวคือใครรู้ไหมใครฮะธนาธรอีกรู้ตัวแล้วว่าไม่ถึง250แล้วพอรู้ว่าไม่ถึง250ทำไงเฮ้ยเปิดกว้างเราร่วมกับพรรคได้พรรคนู้นพรรคนี้เราก็ร่วมได้เท่าไม่เท่าผมไม่สนคุณชูวิทย์เขาคิดว่าเขาไม่ถึง200เหรอฮะไม่เกิน200เหรอฮะ150ให้ได้ซะก่อนเถอะผมเอาอย่างนี้ไหมว่าจะได้ประมาณสักกี่เสียงเอาอย่างนี้ไหมคุณดินพูดไว้ในรายการเลยนะหนูเนี่ยช่วยจดไว้เลยนะจดหน่อยน้องโบนะถ้าได้เท่าเดิมนะเรียกผมมานะถ้าได้เท่าเดิม151นั่นนะประมาณนั้น150ไม่มีทางได้ถ้าได้เท่าเดิมเรียกคุณชูวิทย์มาก็ถือว่าผมเนี่ยเป็นคนผิดแล้วคุณชูวิทย์จะมาออกรายการแล้วมาบอกอะไรฮะก็ผมจะขอโทษไงขอโทษว่าผิดส้มจ๋ารักส้มจังเลยนะพี่ผิดไปแล้วน้องโลมน้องไอเดี๋ยวพี่ไปช่วยขี่จักรยานช่วยใหม่นะเขาไม่มีทางได้150อันนี้บอกได้เลยผมมีเหตุผลประกอบไม่ใช่ว่าผมพูดปากเปล่าโอเคคุณชูวิทย์งั้นเราบันทึกเอาไว้ถ้าได้เท่าเดิมหรือมากกว่านะเท่าเดิมเอาเท่าเดิมก็เลยคุณชูวิทย์จะมาแล้วถ้าสมมติวันนั้นผมเรียนเชิญคุณโรมกับคุณไอซ์มาด้วยได้ไหมได้จะเชิญใครธนาธรก็ได้โจทย์เอาดอกไม้ให้เลยผมรักคุณเอายังไงที่ผ่านไปแล้วลืมไปเสียเถอะได้เพราะว่าอะไร1ผมมีเหตุผลในการซัพพอร์ตเรื่องนี้อยู่3ข้อด้วยกันมาข้อที่1สสของพรรคประชาชนเนี่ยไม่ลงพื้นที่คะแนนที่ได้มาเป็นคะแนนกระแสเราแบ่งคะแนนระหว่างคนในเมืองคนกรุงเทพคนหัวเมืองกับคะแนนในชนบทไกลปืนเที่ยงความผูกพันของคนชนบทเนี่ยรู้เรื่องการเมืองมากกว่าคนในกรุงเทพผมถามในนี้ได้เลยคุณถามเลยอยู่กรุงเทพใช่ไหมสสเขตบ้านตัวเองชื่ออะไรไม่รู้หรอกครับไม่มีใครรู้ถ้าคนกรุงเทพสสเขตบ้านตัวเองชื่ออะไรรู้แต่พรรคประชาชนแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเพราะไม่เคยเจอแต่ถ้าเป็นชนบทงานศพงานตายงานแต่งคนต่างๆเหล่านั้นผูกพันกับสสเมื่อเป็นสสใหม่เนี่ยมันไม่ลงพื้นที่
มันหั่นหมูอยู่นะมันขายเบียร์อยู่วันดีคืนดีเอ้าอีหาได้เป็นเหรอนะส้มหล่นสำล้อถูกหวยถูกไหมนี่ไง แล้วไม่เคยลงพื้นที่ไปไหนไปไม่เกินรังสิตเกินรังสิตมันไกลแล้วดังนั้นถามว่าอย่างนี้เนี่ยประชาชนชนบทเขาดูออกนั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าชลบุรีเนี่ยคุณก็ไปกระแนะกระแหนเขานายธนาธรบอกบ้านใหญ่บ้านเล็กมารวมกันนี่จะมีความผาสุกอะไรให้พี่น้องเราก็ยังนึกไม่ออกคือคุณกำลังทำอะไรเห็นไหมผมบอกธนาธรเขาเป็นตัวประหลาดการที่ไปดีเบตนั่นน่ะเขาไม่ได้ให้คุณปราศัยถ้าคุณปราศัยคุณพูดอย่างนั้นได้แต่คุณไปดีเบตเนี่ยการประสันวิสัยทัศน์การวิสัยทัศน์ของคุณนโยบายของคุณเนี่ยนะ the professional ของคุณเนี่ยหายไปไหนผมยังสงสัยไม่มาช่วยคุณบ้างเลยสุปจีเขายังช่วยภูมิใจไทยศรีสะช่วยแต่ professional ของคุณไปไหนทีนี้ชลบุรีเนี่ยเมื่อเขารวมกันในครั้งก่อนเนี่ยเขาแพ้ส้มไปไม่เยอะนะเขาไม่ได้แพ้แบบขาดหลุดลุ่ยเลยดังนั้นเมื่อเขามารวมกันเนี่ยเขาแก้เกมคุณหรือเปล่านี่คือชลบุรีละตั้งข้อสังเกตนะไปที่ระยองเหมือนกันเพราะตอนนั้นคุณกว่าทั้งชลบุรีระยองไปถึงตราดนะโอเคกรุงเทพคุณก็แปะไว้ได้ข้อที่2นะหนูจ๋าข้อที่2ข้อแรกคือสสประชาชนไม่ลงพื้นที่สสพรรคประชาชนไม่ลงพื้นที่ไม่มีความผูกพันกับคนพื้นที่ข้อที่1ข้อที่2คุณใช้กระแสในการทำงานสิ่งที่คุณได้เนี่ยคุณพูดกับผมเองนะนี่ผมไม่อยากจะไปบอกเรื่องเบื้องหลังหรอกนะ ไม่อยากจะบอกแต่ไม่อยากจะบอกนะเพราะว่าเรื่องเบื้องหลังเราไม่ไปพูดหรอกว่าผมคุยกับใครหรือใครคุยกับผมเขาคิดว่าเขาได้100ครั้งที่แล้วเขาคิดว่าเขาได้100เยอะแล้วปรากฏว่าได้150พักแม่งเลยบวมคำว่าบวมก็คือไม่รู้จะจัดการยังไงกับ150มันเยอะเกินไปสสมันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับลงพื้นที่ไอ้นี่มันก็ยังเด็กไม่รู้เรื่องเลยทำไปทำมาเอาอย่างนี้ดีกว่าสสคนหนึ่งเนี่ยได้ผู้ช่วยสส2คนเงินเดือน 15,000 หรือ 18,000 ไม่รู้ผู้เชี่ยวชาญ2คนได้เงินเดือน 20,000 กว่าไอ้สสผู้ช่วยได้ยกให้แต่ผู้เชี่ยวชาญขอพักไว้เพื่อจะได้ไปเอาอาจารย์ส้มมาลงนั่นคือกระแสตุนล้วนที่คุณได้ทำให้คุณบวมขึ้นมานะครับจากคำว่ามีลุงไม่มีเราคุณจับกระแสนี้และคุณก็บวมขึ้นมาทีนี้พอกระแสได้เนี่ยมาปีนี้เนี่ยโคลโทนเลยคุณโดนลุมคุณยอมรับว่าคุณโดนลุมเพราะอะไรโดนชูวิทย์ลุมโดนพรรคนู้นพรรคนี้ลุมเพราะอะไรก็คุณเป็นพระเอกไงผมรักพระเอกอะผมก็รักพระเอกพระเอกอย่างลุมอย่างเงี้ยพระเอกหล่อตายพูดจาก็โอ้โหดูลื่นหูได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่ชูวิทย์พูดจนผมหลับอะคิดดูแล้วกันอะนี่ถ้าลมเย็นๆหน่อยนี่สลบเลยนะโอ้ยใจเย็นเนี่ยสลบเลยเพราะคุณได้เพราะกระแสล้วนๆฝีมือในการที่คุณทำพื้นที่เนี่ยไม่มีคุณไม่มีบ้านใหญ่ใช่ไหมเพราะคุณไม่ชอบบ้านใหญ่ไงคุณไม่ชอบบ้านใหญ่คุณไม่เอาบ้านใหญ่ไงเป็นอย่างนี้บ้านใหญ่ก็เป็นอย่างนี้เชียงใหม่คุณจะได้ไหมภูเก็ต3 คนเอาล่วงหมดเลยผมบอกได้เลยนะนอกนั้นใต้คุณไม่ได้โอเคคุณมาดูภาคกลางภาคกลางนี่โอ้โหดุเดือดนะภาคกลางสุพรรณอย่างเงี้ยอยุธยาอ่างทองคุณเข้าได้เหรอพรรคประชาชนไปกับป้ายกับรถอ่ะคุณเข้าได้เปล่าเข้าไม่ได้หมายความว่าตัวเข้าได้นะแต่คะแนนไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะไม่ได้ภาคกลางนี่ไม่ได้เลยตอนนี้สุพรรณก็ไปอยู่ภูมิใจไทยแล้วไม่ได้เลยนะแล้วคุณเห็นอีสานไหมอีสานใต้ของใครส่วนอีสานจริงๆเนี่ยของใครเพื่อไทยเขาพยายามตีฟื้นเข้ามาส่วนกรุงเทพเนี่ยคุณแปะไว้เลยข้างฝานะว่าคุณไม่ได้หรอกนะ32เนี่ยงั้นไม่ได้32แล้วคิดว่าได้เท่าไหร่ฮะผมไม่รู้อันนั้นน่ะถือว่าคุณไม่ได้32ผมก็พูดถูกแล้วอะ ผมก็พูดถูกแล้วล่ะโอเคนะส่วนไอ้รอบกรุงเทพที่คุณกวาดทั้งสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรีอะไรเนี่ยเลิกคิดเหมือนกันเพราะคุณก็ไม่ลงพื้นที่อีกเหตุที่คุณไม่ลงพื้นที่ก็เพราะคุณเป็นสสใหม่ไงคุณไม่ยึดโยงกับประชาชนคุณมีศาสดาบอกว่าสสมันไม่จำเป็นต้องไปดูแลจังหวัดข้อดีของระบบอุปถัมภ์เนี่ยคือความยึดโยงของชาวบ้านที่มาหาสสของตัวเองถนนมันชำรุดมันตรงนี้อยากจะทำถนนเพิ่มวันนี้พอดีงานบุญจะขอช่วยทำบุญหน่อยคุณเห็นความยึดโยงของคนชนบทไหมเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดคน
ที่ไม่ได้ตั้งใจมาเป็นสสจริง ๆ แล้วได้เป็นสสเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะทำแบบนั้นได้ไหมเขาไม่ทำพรรคส้มเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นพรรคส้มเขามีระบบที่ว่าทุกคนมันเท่าเทียมกันนะเราไม่ได้ไปดูแลอย่างนั้นเราไม่ใช่ระบบมุ้งนี่คือสิ่งที่ผมประเมินคนการเมืองเนี่ยเขาประเมินออกเขาไม่ได้ประเมินจากโพลหรอกครับเขาประเมินจากข้อเท็จจริงวันนี้เนี่ยกระแสของพรรคส้มมันไม่เหมือนปี 66 โอเค ผมพูดได้แค่นั้น นี่คือคุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ อันนี้คือ 2 ข้อแล้วนะ1ใช้สสพรรคประชาชนไม่ลงพื้นที่ 2 ใช้กระแสในการทำงาน ซึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมคุณชูวิทย์บอกมี 3 ข้อไง และอีกข้อหนึ่งคือ ก็2-3 ข้อคุณโดนลุมอยู่ไง อ๋อโอเค คุณโดนลุมอยู่นี่ไง โอเคงั้นผมขอแย้งคุณชูวิทย์นิดนึงจากโพลนิดนึงไม่ใช่แย้งหรอกแต่ให้คุณชูวิทย์ได้เห็นข้อมูลนี้นิดนึงฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนิดนึงพูดถึงแต่ละเจนอันนี้คือยังอยู่ที่โพลของสถาบันพระปกเกล้านะครั ใช่ ถ้าพูดถึงเจนเนี่ยถ้าดูเจนนะเจนซีนะฮะแต่ละคนแต่ละเจนนะฮะที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครนะฮะเจนซีเนี่ยอยู่ที่ 24.5% นะครับอันนี้โทษทีอันนี้อันไหนอันนี้โอเคใครเหมาะสมเป็นนายกใหม่ในสายตาประชาชนคุณผู้ชมคนแต่ละเจนคิดว่าใครสามารถแก้ปัญหาได้จริงเจนซีเนี่ยคุณดูฮะพรรคประชาชนนำนะคุณเท้งเนี่ย 33.8% เลยนะคุณชูวิทย์ดูดู ผมพูดได้ด้วยเจน Y ไม่ต้องห่วงเจน Y 28-43% 28-43 ปีอยู่ที่ 19.6% ก็อยู่ที่คุณเท้งเหมือนกันนั่นหมายความว่า Gen C กับ Gen Y เนี่ยน่าจะโหวตให้คุณประชาชน ใช่นะแต่พอมา Gen X Gen X คือผมนะ Gen X เนี่ย ไม่เอาแล้ว44-59 ปีเนี่ย Gen ผมเนี่ย 21.2% โหวตให้คุณอนุทิน Baby Boomer ก็คือ 60 ปีขึ้นไปรุ่นพ่อผมเนี่ยลุงผมเนี่ย 20.4% ก็โหวตให้คุณอนุทินเช่นเดียวกันคุณฟังผมไหมแต่ Gen C คนเยอะนะที่เขา Gen C Gen Y เทให้ฟังผมนิดนึงฟังครับต่ำกว่า30เนี่ยโหวตเขาผมพูดได้เลยเพราะอะไรเพราะพวกนี้ยังไม่มีความคิดทางการเมืองพวก18-19ไอ้โหวตเตอร์ครั้งแรกเนี่ยโหวตเขาแต่ไม่ได้ไปเพราะอะไรเมื่อคืนกินเหล้าหนักไปหน่อยอุ้ยพวกนี้โหวตแต่ไม่ได้ไปพวกนี้พูดแต่ไม่ได้ไปนะถ้าไอ้เกิน30นี่เริ่มรู้ตัวแล้วเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะมันเอาคะแนนไปยกให้คนอื่นมันไปให้อนุทินมาพรรคภูมิใจไทยมาเติบโตจาก70กลายเป็นโอ้โหบ้านนู้นบ้านนี้เข้าเลยไอ้นี่มันโง่หรือเปล่าวะเนี่ยมันเซ่อหรือเปล่าวะเริ่มคิดได้แล้วไอ้พวก30-40ไอ้พวก40ขึ้นไปนี่มึงไม่ต้องมาเรียกกูโหวตให้ส้มเลยนะมึงไม่ต้องมาเรียกกูโหวตให้ส้มไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยมึงมาขโมยความรักกูมึงก็มาซื้อกูด้วยความรักมาบอกให้กูไปโหวตให้ส้มไปโหวตให้ส้มพาพ่อพาแม่ไปโหวตส้มรักส้มเที่ยวนี้มึงไม่ต้องไปเลยนะทางใครทางมันมึงไปโหวตเลยมึงอยากจะโหวตใครมึงไปโหวตเลยส่วนกูก็โหวตของกูอย่างนี้เที่ยวนี้ไม่เหมือนกันแล้วครับนี่คือคำตอบที่คุณเจอเนี่ยโพลคุณเนี่ยโพลใครสถาบันพระปกเกล้าอันนี้สิเก่งอันนี้เก่งผมก็วิเคราะห์แบบนี้ไอ้ต่ำกว่า30แต่คุณไม่ต้องคุยกันมาหรอกเพราะอะไรเพราะสมองมันยังการเมืองไม่ถึงดูแต่ดาราดูแต่นู่นนี่นั่นมันไม่ได้มีความคิดแต่คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาสนใจการเมืองนะคุณชูวิทย์เขาสนใจการเมืองแต่เขาไปไม่ถึงเขาไปไม่ถึงเข้าใจไหมเขาสนใจแต่พื้นๆนะดังนั้นโอ้โหน้ำตาคลอผาสุกความอนาคตของประเทศชาติความผาสุกของประชาชนเรากอดกัน และนำพาถ้าไม่เลือกพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ยประเทศไทยไม่มีทางออกทางตันต้องเลือกเราไม่เลือกเราเขามาแน่ถ้าไม่เลือกส้มเนี่ยน้ำเงินมาแล้วบ้านเมืองเราจะไม่มีทางออกคุณชูวิทย์อธิบายแบบนี้ไปฟังต้นฉบับหน่อยไหมเหมือนคุณจะพูดตามคนนี้เลยนะฟังหน่อยฮะถ้าการทำงานการเมืองโปร่งใสตรงไปตรงมาแบบนี้เรียกว่าอ่อนหัดเรียกว่าได้เรียงสาเราก็ขอเป็นอย่างนี้ต่อไปเราทำงานการเมืองแบบอื่นไม่เป็นผมยังคิดว่าสัจจะยังมีความสำคัญต่อบ้านเมืองอยู่สัจจะยังมีความหมายต่อการเมืองอยู่ดังนั้นถ้าจะต้องให้ไปทำงานการเมืองแบบเขี้ยวลากดินพร้อมหักหลังเพื่อนตลอดเวลาสื่อสารกับประชาชนไม่ตรงไปตรงมาถ้าทำงานการเมืองแบบนี้ธนาธรและเพื่อนของผมไม่ทำดีกว่านี่ไงไม่ทำดีกว่าไม่แน่ใจว่าคุณชูวิทย์ได้ฟังคุณธนาธรคือฟังคุณชูวิทย์ดูรายการผมแหละผมรู้นะตอนฟังแล้วโทษนะที่ดูเอกสารนี่คือดูไม่ใช่ผมดูว่าผมจะพูดอะไรต่อแล้วมันหมดแล้วไงคุณถามผมหมดแล้วนะคุณถามผมหมดแล้วคือคุณมีโพยไหมให้คุณธนาธรไปคุยกับคุณเซนหน่อยดิทำไมอ่ะเอาเขาชอบซื่อๆไง
ก็ชอบใช้วิธีซื่อๆไงเพราะว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลเขาต้องไปคุยกับคุณเซนหรือเปล่าอ่ะแล้วเขาก็จะบอกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้เราไม่ทำนี่คือคำตอบสั้นๆง่ายๆของผมคือคนอื่นเขาไม่ได้ซื่อกับคุณสมมุติละกันว่าคุณธนาธรเนี่ยผมบอกไงว่าคุณไปทำการค้าเนี่ยคุณไปทำคู่สัญญาคุณบอกว่าจะซื่อเนี่ยแล้วคู่สัญญาคุณเขาไม่ได้ไม่ซื่อนะแต่เขาก็ระวังตัวของเขาผลประโยชน์ของเขาคุณธนาธรพูดแบบนี้คุณธนาธรพูดดีเกินจริงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าผมฝากให้คุณธนาธรเลยนะ too good to be true too good to be true too good to be true คือมึงจริงเกินไปจนไม่มีใครเชื่อมึงคือสิ่งที่ธนาธรพูดเนี่ยความฝันอันสูงส่งเขาคืออยากจะทำให้ประชาชนถ้าเกิดเราไม่ทำการเมืองแบบหักหลังเนี่ยเอาไปหักหลังแล้วคือไม่ได้ให้คุณหักหลังคุณซื่อจนกระทั่งคุณใกล้เคียงกับคำว่าเซอร์แล้วทีนี้ถ้าเกิดคุณไม่เซอร์ก็แสดงว่าคุณมีดีลลับคุณมีดีลลับแต่เอาละคุณไม่มีดีลลับคุณก็บอกว่าบังไว้ด้วยความซื่อผมเป็นซื่อถ้าจะให้ธนาธรและพรรคส้มเนี่ยทำงานแบบไม่ซื่อเนี่ยขอไม่ทำดีกว่าคือคุณทินครับคุณเห็นการเมืองมากี่ปีแล้วครับและการเมืองไทยเนี่ยเคยมีใครไหมบอกว่ากูเป็นคนไม่ซื่อไม่มีฮะในไทยนี่ก็ซื่อกันทุกคนนะกูไปถามอนุทินเขาก็บอกเขาซื่อไปถามภูมิใจไทยไปถามใครต่อใครไปถามกล้าทำไปถามประชาธิปัตย์ทุกคนก็ซื่อหมดอะแต่นี่มันอยู่ในใจแต่มันไม่จำเป็นต้องพูดแบบธนาธรหรอกครับคือธนาธรเนี่ยคุณจะพูดยังไงคุณพูดไปเถอะนะแต่ผลงานมันปรากฏแล้วว่าผ่านมาเนี่ยฟรีประชาชนโหวตฟรีถ้าอยากจะโหวตฟรีอีกก็เลือกพรรคประชาชนเพราะว่าจะล้อฟรีอีกมันล้อฟรีไปหลายครั้งแล้วนะคือปี62คุณก็หาเสียงผิดแต่ว่าผมเนี่ยไม่รู้ทันนะผมไม่รู้ทันเพราะอะไรเพราะตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าพอมาปี66ให้กัญชาอีกฮะมาลองกัญชาเขาบอกกัญชาแล้วทำช่วยหายมะเร็งเฮ้ยจริงก็เปล่าวะปรากฏเอาไปลองแล้วหมอบอกหนักกว่าเดิมชูวิทย์แม่งค่าเพิ่มขึ้นผมก็เลยบอกอย่างนี้มันหลอกกันแล้วเปล่าวะผมก็เลยมาต่อสู้เรื่องกัญชาแล้วพัวพันอย่างนี้อยู่เมายังไม่รู้เรื่องอะไรมาพอมาปี68 69ดีขึ้นไปหาหมอที่เมืองจีนมาเฮ้ยมันประหลาดแล้วเว้ยทำไมพิธามันพูดอย่างนี้วะทำไมมาหาเสียงอย่างนี้วะสถาบันไม่ได้มันก็เล่นกองทัพไม่ได้มันเล่นรัฐธรรมนูญมันก็ไม่พูดยอมพูดชัดหมวด 1 หมวด 2ก็ทำเป็นแง้มไม่ยกมือไม่นั่นไม่นี่เถียงกันอยู่นั่นนะทั้งที่จริงๆเนี่ยมันก็พูดไปให้มันชัดเลยว่าไม่เอาหมวด 1 หมวด 2จบแต่จำเป็นจะต้องทำให้มันตัวเองเนี่ยประหลาดกว่าคนอื่นเขามันชัดอยู่ตรงนี้คุณต้องทำตัวเองให้ประหลาดกว่าคนอื่นเขาก็นี่ไงคุณเป็นตัวประหลาดในทางการเมืองไงถามว่าใครอยากจะไปร่วมผสมพันธ์กับคุณตอนนี้คุณไม่แล้วคุณเปิดกว้างแล้วเปิดกว้างยังไงเฮ้ยใครธนาธรบอกไงเพิ่งพูดไปวัน2 วันเนี่ยบอกว่าเราไม่เป็นไรนะทีนเรารวมได้น้ำเงินก็ได้เทาเหรอเฮ้ยเราก็มีเทา2 คนนะเราก็มีเทา2 คนเราก็เทาเหมือนกันไม่ใช่อย่างนั้นเขาไม่ได้พูดเนี่ยว่าเรารวมคุณไม่รู้ไงเพราะว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันวันที่8วันที่8กุมภาพันธ์จะเป็นวันที่ชี้ชะตาประเทศแล้วกันอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วกันอย่าไปชี้ชะตาเลยคุณทินท่านผู้ชมครับคือประเทศไทยยังอยู่บนแผนที่โลกอยู่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับด้านเหนือติดกับพม่าอีกด้านหนึ่งติดกับลาวติดเขมรและด้านใต้ติดมาเลเซียส่วนอีกฝั่งหนึ่งติดทะเลมันไม่เคลื่อนไปไหนหรอกครับไอ้ที่เคลื่อนคือนักการเมืองประเทศไทยไม่เคยเคลื่อนครับแต่นักการเมืองมาทุกทาง1อยากจะเปลี่ยน2ถ้าไม่มีผมแล้วเนี่ยประเทศชาตินี่ไม่มีทางไปไหนรอดครับคุณฟังเสียงอย่างนี้เนี่ยคุณคุ้นมากแหละคุณทินคุณไม่ใช่คนที่ไม่รู้เรื่องนะคุณรู้เรื่องมากเลยนะผมดูรายการคุณเนี่ยผมรู้ว่าคุณรู้นะไอ้บางคนเนี่ยผมคุยแล้วผมรู้ว่าเขาไม่รู้นะข้อที่3ครับคุณเคยเห็นนักการเมืองคนไหนครับผมไม่ซื่อสัตย์ครับผมกินทุกอย่างนะครับไม่มีหรอกครับทุกคนมันซื่อหมดอะแล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณแก้มา20 ครั้งแล้วนะครับไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยแก้นะครับคุณแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกนะครับจนบัดนี้คุณก็ยังจะแก้อีกถ้าแก้ได้จริงอย่างที่ธนาธรบอกว่าปัญหาปากท้องมันก็ขึ้นกับรัฐธรรมนูญเฮ้ยถ้าอย่างนั้นกูแก้มา20 ครั้งแล้วเนี่ยกูต้องแก้ปัญหาอะไรได้สักอย่างแล้วคนไทยน่าจะรวยขึ้นหน่อยแล้วนะแต่คนไทยแม่งยิ่งจนลงแล้ววันดีคืนดีพระเวสสันดรมาโปรดสัตว์นามว่าธนาธรจึงล่วงเลยจิตผู้นำพรรคส้มผู้นำจิตวิญญาณของพรรคส้มดันมีสาวกได้แก่นางโลมนางคุณไอซ์คุณโลมนะคุณวิโรจน์นะคนหนึ่งขี่จักรยานมาคนหนึ่งขี่รถถังมาคนนึงนั่งเครื่องบินมา
แล้วก็พูดจาเหมือนอย่างเงี้ยที่ฟังแล้วผมใกล้จะหลับแล้วอ่ะคือโลภเนี่ยผมเห็นตั้งแต่เป็นนักศึกษา เข้าใจครับคุณชูวิทย์ นะจากนักศึกษาเนี่ยผมถามว่าคุณรู้เรื่องเทาด้วยเหรอคุณทำบริษัทอะไรเหรอคุณไปสัมผัสอะไรอ๋อเป็นนักเคลื่อนไหวอ๋อนักเคลื่อนไหวเสร็จแล้วคุณก็มาเป็นอะไรมาเป็นสสเลย แล้วผมถามว่าเอ๊ะแล้วคุณรู้เรื่องได้ยังไงคุณรู้เรื่องจากโจ๊กเดี๋ยวก่อนโจ๊กผมพูดนิดเดียวคุณบอกว่าผมโกหกรับงานนะไม่จริงทำไมคุณไม่ไปถามโจ๊กอ่ะคุณยังไม่เห็นโจ๊กมาปฏิเสธนะคุณด่าผมอยู่คนเดียวนะเนี่ยทั้งที่ผมฟังจากโจ๊กผมคุยกับโจ๊ก นี่ได้คุยกับคุณโจ๊กจริงเหรอฮะได้บิ๊กโจ๊กจริงเหรอฮะ เขาถามโจ๊กสิครับ เอาอย่างงี้ทีมงานติดต่อนะท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหน่อยคุณยังติดต่อไม่ได้หรอกใช่นะอย่างติดต่อนี้ผมจะบอกให้ว่า ติดต่อไม่ได้ ผมจะบอกให้ว่าโจ๊กคุยกับชัยธวัฒน์เอ้าแล้วทำไมทำไปทำมามีชูวิทย์แม่งโกหกอยู่คนเดียววะไอ้ชัยธวัฒน์บอกไม่ได้พูดไอ้โจ๊กยังไม่ถาม แต่โจ๊กกับชัยธวัฒน์คุยกันเอ้าคุณก็ต้องถามโจ๊กอีกอะมันถึงจะได้ความจริงก็เปล่าเอาอย่างนี้คุณชูวิทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบจะอยู่ที่บิ๊กโจ๊กอย่างนี้สิโอเคถ้าคุณถามอย่างเงี้ยถึงจะถูกท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับผมเข้าใจว่าท่านเจอมรสุมชีวิตในหลากหลายเรื่องนะฮะแต่ว่าท่านเคยมารายการเราหลายรอบนะฮะแล้วก็เคยตอนที่ท่านอยู่ในตำแหน่งก็ช่วยเหลือเดี๋ยวก่อนเคสต่างๆเอาอย่างนี้สื่อสารไปที่ท่านโจ๊กผมจะบอกโจ๊กตอนนี้เลยบอกนะบอกเลยครับผมจะบอกโจ๊กเลยว่าคือการที่คนบางคนเนี่ยมาต่อว่าผมว่าโจ๊กเขามีคดีโจ๊กเขาโอ้โหโดนราชการเขาอยู่รับตำแหน่งได้ยังไงนะไอ้ชูวิทย์นี่แม่งมั่วแล้วเอ๊ะธนาธรนี่มันไม่โดนนั่นเลยเหรอธนาธรก็โดน10 ปีผมยังเขาเห็นเขาเดินไปเดินมาขึ้นเวทีดีเบตอยู่เลยตกลงว่าใครเป็นนอมินีใครนะดังนั้นโจ๊กเนี่ยเขามีความสามารถไหมเขาส่งข้อมูลให้โลไหมไอ้คนบางคนก็บอกว่าอ๋อส่งเหมือนกันแต่ส่งเรื่องตั๋วช้างอย่างอื่นไม่ส่งเอ้ามันจะส่งไปตั๋วช้างแล้วมีแบ่งด้วยนะไอ้พาร์ทนี้ไม่ส่งพาร์ทนี้ส่งหน้านี้ไม่ส่งหน้านี้ส่งเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเว้ยดังนั้นเมื่อเขาส่งแล้วเนี่ยคุณเอาข้อมูลมาจากโจ๊กคุณกำลังพูดกับผมโกหกผมแนะนำคุณนะครับคุณลองคุยกับโจ๊กสิโอเคงั้นเดี๋ยวเราพยายามสุดความสามารถนะครับเพราะว่าท่านบิ๊กโจ๊กก็มีหลายประเด็นที่ผมอยากจะถามท่านเหมือนกันนะแต่เพื่อความเป็นธรรมกับคุณธนาธรพูดประเด็นเรื่องของคุณโจ๊กนะครับฟังเสียงนิดเดียวฮะคุณชูวิทย์ฟังเสียงนิดเดียวเชิญครับเห็นไปตั้งนานแล้วแต่ก่อนหน้านี้เคยมีการคุยกันไหมกับบิ๊กโจ๊กไม่มีครับคุ้นเคยกับบิ๊กโจ๊กไหมคุณธนาธรไม่คุ้นเคยเลยไม่ได้สนิทกันหรือคุยกันหรือแบบมีอะไรโทรหากันไม่มีเลยยืนยันตรงนี้ยืนยันฮะผมว่าทั้งชีวิตน่าจะเจอบิ๊กโจ๊กครั้ง2 ครั้งโอ้ผมเจอบ่อยกับคุณอีกเหรอใช่มารายการเรามากกว่าครั้ง2 ครั้งเจอกันแต่ละครั้งก็เจอกันตามงานสังคมตามงานในสภาไม่เคยมีโอกาสได้นั่งพูดคุยกันไม่เคยมีโอกาสได้นั่งทานข้าวด้วยกันคุณตินผมชอบรายการคุณจริงๆเลยทำไมฮะคุณเอาพูดอย่างนี้มาเนี่ยวันนี้โจ๊กเขาไร้มิตรไม่มีใครอยากจะรู้จักเขาหรอกคุณไปถามธนาธรก็บอกว่าไม่รู้จักห่างๆดีกว่าไม่ต้องไปถามธนาธรไปถามใครก็แล้วแต่เถอะญาติมิตรขาดแคลนหมดอะโจ๊กตอนนี้นะฮะก็เขาตกต่ำใช่ไหมล่ะคนตกต่ำเนี่ยไม่มีใครครบหรอกเพื่อนหายหมดมิตรไม่มีแต่คนลุมกระทืบทุกวันนี้ลูกน้องยังกระทืบเขาเลยไปแจ้งความหาว่าทำร้ายร่างกายใช่ไหมแล้วคุณไปถามธนาธรผู้สูงส่งนะธนาธรจะบอกเลยโอ้ยสิทธิ์ติดกันเลยคุยกันตลอดอะคุณอยากจะให้ผมเนี่ยพูดเรื่องโจ๊กผมก็เลยจะพูดว่าโจ๊กเขาไม่มีอะไรที่เสียหายในการเอาข้อมูลสีเทาเนี่ยมาให้พรรคประชาชนโอเคถ้าพรรคประชาชนสามารถจะบอกได้ว่าผมก็รับข้อมูลมาจากโจ๊กลองพูดอีกทีสิว่าคุณรับจากใครนอกจากโจ๊กเงียบเพราะอะไรเพราะมีโจ๊กอยู่คนเดียวที่ให้ข้อมูลพรรคประชาชนส่วนไอ้คนที่คุณไปสัมภาษณ์บอกว่าโอ้ยผมเป็นตำรวจเก่านะครับผมขับแก๊ปอยู่ที่ออสเตรเลียไอ้นั่นไม่รู้เรื่องเทาเพราะหนีไปถึงออสเตรเลียแล้วจะไปรู้เรื่องเทาอะไรแล้วทั้งพรรคประชาชนเนี่ยถามเลยเอาใครรู้เรื่องเทาบ้างถ้ารู้จริงทำไมพรรคตัวเองเนี่ยมี500 คนเองยังจับไม่ได้นี่ก็บอกว่าเราไม่เอาไว้หรอกนะโถทำไมไม่พูดก่อนวะไอ้นี่มึงมาพูดทีหลังเขาเข้าคุกไปแล้วมาพูดนี่ไงผมถึงบอกผมเนี่ยไม่อยากจะทำลายพรรคส้มหรอกนะนี่ขนาดไม่อยากทำลายนะฮะไม่อยากจะทำลายนะคุณทินผมรักนะ
แต่นี่คือแค่สั่งสอนนะ โอ้นี่สั่งสอนหนักนะเนี่ย นี่แค่สั่งสอนนะคือคุณเห็นครูไหมคุณเห็นครูที่เขาสั่งสอนคุณหนักๆไหมกระสูครูที่ใจดีกับคุณเนี่ยเมื่อตอนคุณจบไปแล้วเนี่ยคุณจะนึกถึงครูที่แม่งโหดก่อนเลย เพราะฉะนั้นคุณชูวิทย์กำลังจะบอกว่า ตอนเนี้ยเขายังไม่จบ แต่ถ้าเขาจบปริญญาแล้ว เขาจะนึกถึงคนที่ชื่อว่าชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นี้ จะ นะ นึกถึงผมเลย แล้วจะเอาลีลาผมไปใช้ด้วย อย่างนั้นเลยเหรอ คุณมั่นใจขนาดนั้นเหรอคุณ ไม่มีหรอกครับที่ใสซื่ออย่างนี้ พูดอะพูดได้ ตกลงคุณไม่ได้รับเงินรับขันจาก ลงขันจากพรรคการเมืองต่างๆใช่ไหมขอชัดๆในที่มาโจมตีพรรคส้มเนี่ย คือจริงๆเนี่ย ไม่มีใช่ไหมคุณชูวิทย์เอาตรงๆ คุณถามหาหลักฐาน มันมีหลักฐานหรอก ผมก็ไม่มีหลักฐานให้คุณ แมนๆน่ะเอาคุณมีคนมาลงขัน อ่า พรรคต่างๆ มาให้คุณจัดการ คือ พรรคส้ม ถ้าม าก ผมเนี่ยรับผมก็รับมานานแล้ว โอเค นะ ผมรับมาเนี่ยคุณก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะไปเถียงในสิ่งที่ผมเนี่ยเป็นคนดีเหลือเกิน ผมไม่เคยไปรับของใครมานะเอาไอ้บางคนด่าผมว่านี่ท่าแท้ชูวิทย์ผมบอกเฮ้ยมึงถึงรู้เหรอว่าท่าแท้เป็นอย่างนี้เอง รู้จักช้าเกินไปนะเนี่ยคุณรู้จักผมช้าเกินไปแล้ว อย่างนี้ ภาพตรงนี้โอเคผมเข้าใจประเด็นเนี้ยนิดเดียวสั้นๆฮะประเทศแห่งการร้องเรียน ภาพนี้เป็นภาพวันๆยังหวานอยู่หรือเปล่าฮะที่ปั่นจักรยานด้วยกัน เออ นี่จะ ใช่ จะมีภาพนี้ ใช่ เกิดขึ้นอีกไหมฮะ ใช่มีเป็นไปได้ ไอ้ก็คนดี คนน่ารัก แต่ก่อนที่ก็ตอนเนี้ยจะช่วยเหลือประชาชนอะผมว่าไปช่วยคดีตัวเองซะก่อนเถอะเพราะโดน 6 ปีอะ โอ้ คดีม.112อะผมไม่รู้เลยนะถ้าตอนนั้นผมไปขี่จักรยานกับเขาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเขาโดนคดี ผมไม่รู้จริงๆ ผมสาบานต่อหน้าฟ้าเลย เหรอฮะ ผมไม่รู้ ผมขี่จักรยานไปเพื่อต่อต้านกัญชาไปที่เพชรเกษมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ไหนวะไอ้เป็นรุ่นน้องธรรมศาสตร์ไงดีเดี๋ยวลองไปเจอเขาหน่อยปรากฏว่าไอ้ทำไปทำมาไปโดน112 6 ปี ผมเลยเชื่อสงสารเขาเพราะว่าอย่างไอ้เนี่ยไม่ให้เข้าคุกคงจะลำบากนะ แล้วก็112นะครับ ไม่ค่อยรอด ครับอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวก็ว่ากันต่อไปนะฮะคุณชูวิทย์แต่ที่แน่ๆฮะทีมงานของผมทำมา แล้วอยากจะสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่คุณชูวิทย์มานั่งคุยกันในรายการของผมให้เกียรติรายการนี้นะฮะคุณผู้ชม แล้วบางท่านก็บอกว่าทำไมรอถึง5 ปีล่ะทำไมไม่เชิญมาก่อนหน้านี้คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้มีความพยายามในการเชิญแต่ว่า1คิวไม่ตรงกัน2เรื่องของสุขภาพของคุณชูวิทย์ด้วยนะครับแต่วันนี้ท่านให้เกียรติมาในรายการ และท่านก็ได้โพสต์นะเกี่ยวกับความเลอะเทอะเอาพูดตรงๆก็คือสื่อไปถึงคุณธนาธรว่าเลอะเทอะอย่างไรทีมงานของผมทำอินโฟกราฟิกมานะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นเป็นการสรุปนี่ฮะขาดประสบการณ์บริหารไม่เป็น7ข้อความนะฮะนี่นะฮะจะได้สสเกิน250เสียงเป็นพรรคเดียวโดยไม่มีพันธมิตรทางการเมืองร่วมเลอะเทอะ นี่เปลี่ยนแล้วไง อ่ะ จะเอาพันธมิตรแล้วตอนเนี้ย โอเคบอกหัวสวเป็นเรื่องของกกตส่วนเขาก็โดนเป็นเรื่องของการรถไฟ อันนี้ก็ หา พูด ผิด เอง จริงชาวบ้านแถบนั้นก็ผิดหมด อันนี้ก็พูด คื เอง อันนี้ใช่ ก็พูดเอง คุณชูวิทย์ก็เลยมาสรุปในโพสต์ของคุณชูวิทย์ข้อที่ 3 ตั้งทีม professional แต่สสในพักไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องถามไอ้ดิ อ่ะ ไอ้รู้เรื่องไหมไอ้บอกยังไม่รู้เรื่องเลย โอเค เอามือสมัครเล่นไปประชันวิสัยทัศน์กับมืออาชีพอย่างสุภจีนะครับ แล้วยิ่งไปกันใหญ่เลย ที่หาใครในพักเป็นรัฐมนตรีไม่ได้เลยไปหาเทคโนแครดนอกพักนะฮะ ก็อย่านั่นมาพูดเองไงหมอนิวไงบอกว่าช่วยงานพักตลอดโดนเด้งไปอยู่ลำดับท้าย จัดปาร์ตี้ลิสต์คนนอกแซงคนในที่ทำงานให้กับ นั่นแหละ พักจนวงแตก แต่บอกไม่มีปัญหา แล้วก็ต่อมาหากพิธาเป็นนายกในวันนั้นสถานการณ์ชายแดนจะไม่มาถึงจุดนี้ พังเลยไม่ใช่ไม่ถึงจุดเนี้ยพังเลย โอ้โหขนาดนั้นเลย พังแน่นอนเลยแห พั ละ ง คุณ เลย ชูวิทย์อ่ะโอเค อันนี้คือความขาดประสบการณ์บริหารไม่เป็น 7 ข้อความนะต่อครับ ถูกหลอกไม่ทันเกมการเมือง 4 ข้อความด้วยกันคุณชูวิทย์โพสต์แบบนี้เอาขึ้นมา เราสรุปมาเลยฮะไปถูกอนุทินหลอกเซ็น MOA เอาความซื่อตรงไปดีลกับนักการเมืองไทย จะให้อนุทินพรรคภูมิใจไทยแก้รัฐธรรมนูญให้แต่ได้ยุบสภามาแทน ไปบังคับให้อนุทินยุบสภา พอยุบจริง ยังถูกอนุทินเยาะเย้ยว่าเป็นฝ่ายค้ำอีก นี่คือถูกหลอกไม่ทันเกมการเมือง 4 ข้อ ต่อมาครับ สีเทาในพัก1ข้อความก็คือ มีเราไม่มีเทาแต่ในพักมีคน2 คนเป็นเทาเสียเอง ต่อฮะมีอีกไหมฮะทีมงานธนาธรครอบงำพัก4ข้อความนี่คุณชูวิทย์โพสต์นะผมเอาสิ่งที่คุณชูวิทย์โพสต์มานะครับ4ข้อความคุณธนาธรนะฮะก็คือถูกคนในพักส้มอะไรนะทุกโทษที่มันไกลนิดนึงในนี้คือข้อไหนอ่ะมันไม่มีในเนี้ยโทษทีนะพอดีผมต้องอ่านจากโพยคุณผู้ชมครับ ทุกคนในพักส้มเท่าเทียม แต่ต้องตามใจเจ้าของพักอย่างธนาธรให้เงินกู้พัก191 ล้าน จนถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพัก
บริจาคเงินแฝงให้พรรคแต่บอกว่าไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายทุนพรรคไปดีลกับทักษิณถึงฮ่องกงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลมือเปล่าอันนี้คือธนาธรครอบงำพรรค4ข้อความที่คุณชูวิทย์กำลังจะบอกนะฮะอีก1ข้อความแก้รัฐธรรมนูญ1ข้อความครับที่คุณชูวิทย์พูดถึงก็คือเลอะเทอะในเรื่องนี้จะยกเลิกม.112 จนพาคนไปติดคุกเด็กชู3นิ้วต้องลี้ภัยไปต่างประเทศต่อครบใช่ไหมนี่คือสรุปมาให้คุณผู้ชมได้เห็นที่คุณชูวิทย์โพสต์ถ้าอยากจะอ่านแบบเต็มๆไปใน Facebook ของคุณชูวิทย์ นี่ยังเลอะเทอะไม่หมดนะ กูยังมีเลอะเทอะกันอีกเหรอ 20ข้อเอาผมพูดอะไรอัปเดตเลยก็เนี่ยเลอะเทอะอีกแล้วเนี่ยเลอะเทอะในการเปิดกว้างทั้งที่หัวหน้าทิ้งบอกว่าเทาเราไม่เอา โอเค คือนี่ก็เลอะเทอะอีก โอเคอ้าว ผมเนี่ยเป็นแฟนประจำรายการคุณนะ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยมาเนี่ยแต่ผมดูคุณตลอด ขอบคุณมากครับ เพราะว่า คนที่พูดเนี่ย ฮะ มันก็ต้องดูว่าใครกันแน่ที่เลอะเทอะ ครับ ผมพูดเรื่องพรรคภูมิใจไทยปี 66 ครับ ผมตัวคนเดียวผมจะไปสู้อะไรกับใครได้เยอะ ค ผ รั ม บ ก็สู้ได้แค่นี้ มาปี 69 พอผมไม่ได้เชียร์ส้ม ครับ ผมให้ความเห็นแตกต่างกัน กลายเป็นผมเป็นคนร้ายไปเฉยเลย แต่ผมเป็นคนที่ไม่สนอะไรไง ผม ครับ ไม่เคยสนใจเรื่องคอมเมนต์จะด่าอะไร ผมเชิญเลย เพราะว่ามันไม่มีใครแน่จริงหรอกเพราะว่าอยู่ต่อหน้าผมมันไม่มีมันมีแต่คนชมผม ผมก็เลยลอยมึงนะเพราะสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ครับ ผมก็ยืนยันว่าผมอย่าเชื่อผม แต่ผมสอนให้คุณคิด และผมก็คิดถูกทุกครั้ง เพราะว่าอันที่ตอนคุณไปเซ็นอนุทินน่ะผมเป็นคนเตือนคุณก่อนที่คุณจะเซ็นคุณไปดูโพสต์ผมได้เลยผมบอกอยู่เสมอว่าเฮ้ยเซ็นไม่ได้นะ คุณไปเซ็นอย่างนั้นได้ยังไง ครับ แต่เขาบอกว่าเขาหาทางออกอื่นไม่ได้ อืม นะ อืม เขากลัว อืม บิ๊กตู่จะกลับมา ครับ ณดูเขาสิดูเขาคิดสิ คุณชูวิทย์ตอนเนี้ยมีคนตั้งคำถามบอกว่าผมมาพูดเดียวกันกับคุณชูวิทย์ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าผมมาอะไรพิธีกรส้ม ไม่เป็นไรฮะผมหลากสีฮะ ดีแล้วล่ะ อย่างนี้นะ หลา ฮะ กสี แต่ที่แน่ๆผมอยากให้สิ่งนี้กับคุณชูวิทย์ฮะนี่ครับขออนุญาตนะฮะคุณชูวิทย์ครับ อะไร ขนุญาตนอันนี้ครับคือเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับได้เลยครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ดีไหมฮะ อร่อยดี ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ เลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปี อย่างมั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขออนุญาตต่อเลยนะฮะนี่นะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตพอดีผมยังมีคำถามคุณชูวิทย์ทิ้งท้ายสุดท้ายแต่ว่าผมขอขายของก่อนอันนี้ฮะยาดมสมุนไพรตามมังกรทองมีตัวอย่างที่อยู่ข้างหน้าของคุณชูวิทย์แล้วนะครับดมได้ครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทอง สูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะฮะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับตรามังกรทองยาดมสมุนไพรขอบคุณมากๆเลยนะครับ ต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ Seago Electric นะครับไซส์ใหญ่จุใจอบอร่อยแบบมือโปรนะครับเมนูไหนก็เอาอยู่ครับเตาอบ100 ลิตร ขนาดใหญ่พิเศษนะครับอบได้เยอะในครั้งเดียว มีปุ่มควบคุม4ปุ่มปรับฟังก์ชันได้อย่างอิสระแบบมืออาชีพเลยนะครับ Seago Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณ Seago Electric นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากนะครับและ Seago ของเรานะมีแก้วปั่นแบบพกพารุ่น Smoothie Mix นะฮะเผื่อคุณชูวิทย์เวลาไปพูดอะไรยังไงจะปราศัยวันที่8หรือวันที่7หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ของผม นี้ วันที่ วันที่5แล้วฮะแบบพกพา อะไรเหรอ เป็นแก้วปั่นแบบพกพาไร้สายปั่นพวกผลไม้ได้ฮะ โอ้ยนี่ต้องไปให้ธนาธรหรือเปล่า โอ้ยทำไมอะ โอ้เฮ้ยพวกนี้มันเดินทุกวันนะฮะเสียทุกวัน คุณธนาธร ไอ้นี่ก็เหมือนกันควรจะให้เขากินกันบ้าง คุณธนาธรได้ไปแล้ว ขอบคุณนะครับ ต่อกันที่ยาท่าตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับ มาตรฐานสากลหาซื้อง่าย ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปนะครับ ราคาเพียง 49 บาท เข้าถึงง่ายครับ จาก HK Pharmaceutical นี่คือยาท่าตุน้ำขาว 49 บาทเท่านั้นนะฮะ ฝาสีฟ้าตราหารคู่จาก HK Pharmaceutical นะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้มาตรฐานสากลไว้ใจได้อย่างแน่นอนนะครับมีอยทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับยาท่าตุน้ำขาวเพียง 49 บาท ตราหารคู่ฝาสีฟ้ามอบให้คุณ นี่ก็ให้ผมเหรอ ให้ครับ โอ้โหใจดี ขอ ใจดีจริงอันนี้ดี ขอบคุณครับ
Brain Tech Tri Screen นะครับนวัตกรรมใหม่ครับอันนี้คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD การเชื่อมต่อแบบง่ายสุดๆถ้าเพียงเสียบสาย USB Type C เปาะเสียบเข้าไปใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าลืมฮะตอนสั่งซื้อมี 2 ขนาดเลือกด้วยกันครับ14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับใส่โค้ดด้วย Let's Play AI Let's Play AI เพราะคุณจะได้รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนี่คือ Brain Tech Tri Screen นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเนี่ยจอแบบนี้คุณชูวิทย์ก็ได้เห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าพี่ชูวิทย์จะซักฟอกใครหรือเปล่าแต่ผมอยากให้พี่ชูวิทย์ซักเสื้อผ้าอันนี้คือบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดเราคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้นะครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมาก อันนี้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ อันนี้ดี 7-Eleven มาก และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่าไทยดีเทอร์เจนต์ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะฮะสแกน QR Code ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่คอมเมนต์กันเข้ามานะถามบอกว่าเชิญรายการเชิญมาทำไมเชิญมาให้คุณชูวิทย์ได้พูด คุณบอกนะว่าคุณอย่าเอาส้มนี้ไปกินนะ เดี๋ยว เพราะผมนั่งคุยกับคุณบี้จนกระทั่งมันเละแล้วอะข้างในอะ ยังไงนะ มันยังไม่ได้เละกันนอกแต่ข้างในมันเละแล้วเพราะผมจับนี่อย่างนี้อยู่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นบอกก่อนเลยว่าทีมงานจะเอาไปกินนะเพราะข้างในมันคงเละแล้วล่ะ เพราะว่าโดนคุณชูวิทย์บีบ อย่า จน ไป เละ ไหว้เจ้าด้วย บีบซะจนเละเลยนะครับ ใช่เพราะผมขยำอย่างนี้ไง อีกนิดเดียวคุณชูวิทย์นิดเดียวผมขอเวลาคุณไม่นาน ได้ครับ นิดาโพลที่คาดการผลคะแนนการเลือกตั้ง 2569 นิดาโพลนะ อันนี้ นิดาโพล นิยายแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะนิดาโพลนะเขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งและคาดว่าจะได้ 150 ที่นั่ง ซึ่งเมื่อวานนี้นักข่าวนะครับไปถามคุณอนุทินเรื่องนี้ด้วยนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีพูดอย่างไรกับนิดาโพลฟังครับ เหมือนว่านิดาโพลล่าสุดเผยว่าตัวของพรรคภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งได้ 150 ที่นั่ง อันนี้ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมครับอาจารย์สุวิชา ต่ำกว่าเป้าหมาย ต่ำกว่า150นี้ต่ำกว่าเป้าหมายที่เราวางไว้ เป้าหมายทุกคนก็ต้องการได้เท่าไหร่อ่ะเข้าใจไหมแต่โพลเนี่ยก็เอาไว้เป็นตัวชี้วัดเอาไว้เป็นเครื่องมือในการประเมินว่าเราได้ทำงานไปในระดับไหน ถ้ามันตรงกับสิ่งที่เราคิดก็แสดงว่าไม่ต้องมีข้อสงสัยก็เดินหน้าต่ออย่างเต็มที่ ถ้าไม่ตรงกับที่เราคิดเราก็ต้องมานั่งแก้ไขถ้ามันใช่ไหมถ้ามันตรงก็เหมือนคอนเฟิร์ม 150 นี่เพียงพอกับการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วหรือยังคะตามเดี๋ยวเอาไว้อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งเราไม่เคยประกาศว่าเราจะมี50 70 90 150 200เราไม่ประกาศหรอกครับเราใช้ความทุ่มเทความจริงใจแล้วก็การขอความมั่นใจจากพี่น้องประชาชนแล้วพี่น้องประชาชนตัดสินใจเมื่อพี่น้องประชาชนตัดสินใจในวันที่8 กุมภาพันธ์นี้นะครับคืนนั้นเราก็จะทราบเองแล้วครับว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหน150 ถึงไหมครับ เขาบอกต่ำไปไง แต่ในมุมของคุณชูวิทย์ฮะตามโพล ที่สสน่าจะมีสัก1,000เนี่ยเพราะไอ้นี่ก็จะนี่ก็บอกน้อยไปไอ้นั่นก็บอกน้อยไปทุกคนบอกน้อยไปหมดเลยนะมันน่าจะมีสัก1,000จะได้ลงตัวคือจริงๆเนี่ย150ที่เขาพูดเนี่ยในโพลนิดาคุณเชื่อไหมมันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่เรียกว่าหักปากกาเซียนคุณเห็นนะทุกครั้งอะเลือกตั้งทุกครั้งอะโพลมาอย่างนี้โพลมาอย่างนี้ปี66ก็ปรากฏว่าหักปากกาเซียนไอ้พรรคอนาคตใหม่ได้150ได้14 ล้านหักปากกาไหมตอนโพลมีไหมล่ะไม่มีถูกไหมไอ้ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะมันก็อาจจะหักปากกาเซียนผมไม่รู้แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นไปตามโพลโอเคแต่มีคุณผู้ชมบางท่านบอกว่ารอคุณชูวิทย์มาขอโทษพรรคส้มได้รอได้เลยนะสุดท้ายสุดที่ปักบนเสื้อคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ราษฎรเต็มขั้นต้องการสื่ออะไรครับเพราะวันก่อนเนี่ยน้องโซจูทีมงานของผมเนี่ยมาถามผมบอกว่าเนี่ยถ้าพี่ชูวิทย์เขาปักเป็นอะไรนะราษฎรเต็มขั้นเนี่ยแล้วหนูเป็นราษฎรอะไรคะราษฎรออกสาวหรอเขาพูดอย่างนี้เลยนะแล้วแปลว่าอะไรฮะราษฎรเต็มขั้นคุณอยากจะรู้จริงๆคือการว่าราษฎรเต็มขั้นเรียนให้คนชมในรายการ
คุณนินใน YouTube เข้าใจเลยคือการเต็มขั้นคือตกผลึกแล้ว ฉลาดแล้ว ส่วนพวกที่อยู่ในคอมเมนต์ว่าจะเลือกส้มเลือกน้นเลือกได้เลือกบ้านเนี่ยพวกนั้นยังไม่ครึ่งขั้นยังไม่ถึงเลยด้วยมึงดังนั้นควรจะไปฟังสิ่งที่ผมพูด คุณไม่จำเชื่อ แต่คุณต้องเอาไปคิดว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันใช่ไหมแล้วคุณค่อยเอาสิ่งที่พูดเนี่ยไปกาด้วยเหตุผลคือตรรกะของเหตุผลเนี่ยมันมี แต่คุณเชื่อไม่เชื่อนั้นมันสิทธิ์ของคุณ แต่คุณจะไม่ฟังแล้วคุณปิดหูปิดตาปิดทุกอย่างเลย แล้วก็เลือกไปแบบเหมือนเลือกดาราอันนั้นมันเป็นสิทธิของคุณอีกอะครับดังนั้นราษฎรเต็มขั้นคือราษฎรอย่างผมที่ตกผลึกผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งผมฉลาดผมประสบการณ์เยอะไม่ใช่ แต่ผมได้ทุกรูปแบบนั่นคือราษฎรเต็มขั้นอย่างผมวันนี้ขอบคุณคุณชูวิทย์มากๆนะครับเอามาดูผลโหวตนิดนึงนะครับถามว่าคุณอยู่ทีมใครนะครับคุณชูวิทย์ราษฎรเต็มขั้น 55% ฮะคุณธนาธรผู้นำจิตวิญญาณ 45% ฮะคนโหวตเข้ามา 11,000 กว่าโหวตเกือบ 12,000 โหวตครับนี่คือการโหวตของคุณผู้ชมที่ชมรายการนะฮะไม่มีผลทางด้านกฎหมายหรืออะไรใดๆ ผมไม่ได้เป็นคู่แข่งไม่ได้เป็นคู่แข่ง ผมไม่ได้เป็นพรรคตรงข้ามคุณธนาธรเป็นพรรคส้มผมไม่ใช่พรรคการเมืองผมเป็นราษฎรเต็มขั้นนะครับวันนี้ขอบคุณคุณชูวิทย์ ครับผมขอบคุณครับโอกาสหน้าได้สนทนาธรรมสนุกมากรายการมันไม่มีรายการที่สนุกมันก็ต้องพิธีกรสนุกด้วยนะครับคุณชูวิทย์ต่างหากฮะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ